I hope everybody's finished your homework. นะฮะทำกันบ้านมานะหวังไว้นะครับเราเรียนกับไม่มีกันบ้านครับบอกว่าไม่มีกันบ้านเนียนที่รู้ก็เพราะว่าชอบลืมตลอดเลย Okay, we're going to pray and we're going to start. เดี๋ยวเราอธิษฐานและจะเริ่มกันครับ Heavenly Father, we thank you for this day. พระบิดาเจ้าบนสวรรค์ขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ Thank you for the service in the morning. ขอบคุณสำหรับนมัสการเมื่อเช้าพระเจ้า ขอบ As คุณ we bless this class, ขอพระเจ้าอวยพรชั้นเรียนนี้ด้วย help us to study. ช่วยเรานั้นศึกษา Thank you, Lord. ขอบคุณพระเจ้า In Jesus' name. ในพระนามพระเยซู Amen. เอเมน Okay. So, this is practical ecclesiology. นะชั้นเรียนนี้คือชั้นเรียนการประยุกต์ใช้ชีวิตในคริสตจักร Okay. We want to welcome Noam for the ยิน first ดีต้อน time. รับน้องหน่องครับครั้งแรก First class. ครั้งแรกเลย It's one of the toughest classes. นะเป็นหนึ่งในชั้นเรียนยากๆนะครับของเรา This class. ชั้นเรียนนี้นะ This music, yeah. ชั้นเรียนนี้ยากหน่อย Not difficult, sorry, but tough. Knock. Then. ไม่ยากแต่นะ แน่น Okay. Now we're going to do two things in this class. สองสิ่งด้วยกันที่เราจะทำในชั้นเรียนนี้ We're going to look at the word authority. เราจะมาดูคำศัพท์คำว่าสิทธิอำนาจ Yeah, authority. สิทธิอำนาจ And then จากนั้น the main topic for this class will be church discipline. นะแล้วก็หัวข้อหลักของชั้นเรียนนี้ก็คือการลงวินัยในคริสตจักร Okay. So authority and church สิท discipline. ธิอำนาจแล้วก็การลงวินัยในคริสตจักรครับ Okay. So last class on Friday, นะอาทิตย์ที่ผ่านมาชั้นเรียนที่แล้ว we looked at confidentiality. เราดูเรื่องของการไม่เขาเรียกอะไรนะผมพูดว่าไงแปลว่าไงนะไม่เปิดเผยความลับในคริสตจักรการปกปิดความลับในคริสตจักร Right. That was really, I think. การไม่แพร่งพรายความลับในคริสตจักร Right. So that was really good. I think many นะ of เป็นอะไร us ที่ดีมากชั้นเรียนที่ผ่านมา learned a lot. นะเราเรียนเยอะมากเลย Okay. So today, let's go. We're going to start with authority. นะวันนี้เราจะเริ่มต้นถึงคำว่าสิทธิอำนาจด้วยกัน Romans 13. โรมบทที่13ครับ Romans 13, โรมบทที่ verses 13 ข้อที่ verse 1. 1นะโรมบทที่13ข้อที่1ครับ 3 ข้อ 1อยากอ่านนะคะ เชิญครับ ทุกคนต้องยอมตนเชื่อฟังผู้มีอำนาจปกครองเพราะไม่มีผู้ใดมีอำนาจเว้นแต่พระเจ้าที่ทรงสถาปนาผู้มีอำนาจต่างๆที่มีอยู่ล้วนได้รับการแต่งตั้งจากพระเจ้า Okay, so what did we see there? นะสิ่งที่เราเห็นที่นี่คือ All authority สิทธิอำนาจ is given by God. นะทุกอย่างครับได้มาจากพระเจ้า Okay, all authority ผู้ที่มีอำนาจต่าง is given by God. ๆนะได้รับการแต่งตั้งโดยจากพระเจ้า How about the prime minister, ยกตัวอย่างนายกรัฐมนตรี governments, หรือว่ารัฐบาล police, ตำรวจ the father พ่อ of a family, ของครอบค the รัว mother of a family, แม่ของครอบครัว the pastor of a church. เสพิบาลของคริสตจักร All of these things, นะคนที่มีสิทธิอำนาจ the authority is given by God. ผู้ที่มีอำนาจต่างๆล้วนได้รับการแต่งตั้งจากพระเจ้า Okay. The fact that people misfunction or use it wrongly doesn't mean that God didn't give authority. เนื้อข้อเท็จจริงที่ว่าผู้คนนั้นใช้สิทธิอำนาจนั้นอย่างผิดๆนั้นไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าไม่ได้ให้ไป So what we're saying is authority belongs to เพราะ God. ฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังจะบอกก็คือสิทธิอำนาจต่างๆนั้นล้วนมาจากพระเจ้า And so that's what we have to understand. นั่น Authority คือสิ่ง belongs ที่เรา to จำเป็นจะต้องเข้าใจสิทธิอำนาจต่างๆล้วนแต่มาจากพระเจ้า God. No, Matthew 28, don't turn there. มัทธิวบทที่28นะครับไม่ต้องเปิดไป The Great Commission, what does Jesus say? นะครับพระมหาบัญชาพระเยซูทรงบอกว่าไงครับแล้วไงต่อครับก่อนหน้านั้น How does he start that portion? ประโยคนั้นเริ่มต้นด้วยคำว่าอะไร ทั้งสิ้น All authority นะสิทธิอำนาจทั้งสิ้น in heaven ทั้งบนสวรรค์ and on earth และบนผืนแผ่นดินโลก has been given to me.
ได้มอบให้กับเราแล้ว right? You see that beautiful, right? นั่นเป็นอะไรที่สวยงามนะครับ So Christ makes a direct นะพระคริสต์ได้ statement ทรง about authority. พูดประโยคนี้อย่างชัดเจนเกี่ยวกับคำว่าสิทธิอำนาจ So Christ has all authority. นะพระคริสต์มีสิทธิอำนาจทั้งสิ้น Okay. Therefore, เหตุฉะนั้น right? Christ has authority, all authority. นะพระคริสต์มีสิทธิอำนาจทั้งสิ้น Therefore, เหตุฉะนั้น if Christ has all authority, ถ้า that พระคริสต์ means มีสิทธิอำนาจทั้งสิ้นนั่นหมายความว่า authority must be delegated. He must give it. สิทธิอำนาจของพระองค์ต้องให้ออกมา He must give it. It must be delegated. ก็คือจำเป็นจะต้องถูกมอบให้มา Right? Does that make sense? เข้าใจนะครับ If authority belongs to God, ถ้าสิทธิอำนาจเป็นของพระเจ้า then authority must be delegated สิท to ธิอำนา man. จนั้นจำเป็นจะต้องถูกมอบให้กับมนุษย์ Right? So this is very important view into the church life. นะเป็นมุมมองที่สำคัญอย่างมากสำหรับชีวิตในคริสตจักร Right? Like leaders don't have authority in themselves. They are representing the authority of God. นะตัวผู้นำในคริสตจักรผู้นำนั้นต่างๆนั้นไม่มีสิทธิอำนาจโดยตัวของเขาเองเขานั้นเป็นตัวแทนที่มาจากพระเจ้า They are receiving authority from God. เขารับสิทธิอำนาจที่มาจากพระเจ้า That's very important. นั่นเป็นอะไรที่สำคัญอย่างมากครับ They don't have authority in themselves. ณตัวของเขาเองโดยส่วนตัวแล้วเขาไม่มีสิทธิอำนาจใด Okay, so what we're saying is authority belongs to God. Authority must be delegated. ๆสิ่งที่เราบอกก็คือสิทธิอำนาจมาจากพระเจ้าและสิทธิอำนาจนั้นจะต้องถูกมอบให้หรือส่งออกไป And here is the most important verse นะเป็นข้อพิที่สำคัญหลังจากนี้ครับ on this topic. ในเรื่องหัวข้อนี้ 2 Corinthians 2 โครินธ์ครับ 10. บทที่10Verse 8. นะ2 โครินธ์บทที่10ข้อที่8ถึงแม้ว่าเราอวดมากไปสักหน่อยเรื่องสิทธิอำนาจที่องค์พระผู้เป็นเจ้าประทานแก่เราในการเสริมสร้างท่านขึ้นมาแทนที่จะฉุดท่านลงข้าพเจ้าก็ไม่ละอายในข้อนั้น Just imagine, it's an amazing statement there. Paul says เปาโลบอกว่า he received authority from God. เขานั้นได้รับสิทธิอำนาจที่มาจากพระเจ้า Do you see that? เห็นแล้วใช่ไหมครับ Yeah. Authority which the Lord gave. สิทธิอำนาจนั้นพระเจ้าเป็นผู้มอบให้ Do you see that in verse 8? ในข้อที่8เราเห็นใช่ไหมครับสิทธิอำนาจองค์พระผู้เป็นเจ้าประทานแก่เรา Don't worry about his boasting part and all นะ that. ไม่ต้องกังวลเรื่องของการอวดนะครับ Just look at the main point about แค่ authority. ประโยคคำว่าสิทธิอำนาจที่องค์พระผู้เป็นเจ้าประทานแก่เรา Authority which the Lord gave. สิทธิอำนาจที่พระเจ้าทรงประทานมาให้ Right? You see that. So Paul is an apostle. และเปาโลเป็นอัครทูต He planted the church in Corinth. เขานั้นก่อตั้งคริสตจักรในเมืองโค He รินธ์ said he did that by the authority that God gave him. นะเขาบอกว่าเขาทำสิ่งนี้เพราะเนื่องจากสิทธิอำนาจที่พระเจ้าทรงมอบให้ Right? God gave authority. พระเจ้าเป็นผู้มอบสิทธิอำนาจ Right? And it's very important และเป็นอะไรที่สำคัญอย่างมาก in church life. นะในชีวิตของคริสตจักร God has to give authority. พระเจ้าต้องให้สิทธิอำนาจ I think today is like a great example. นะวันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดี We've been in Mahajai for how many years? เราอยู่ในมหาชัยมากี่ปีก็ไม่รู้ How many years we've been in Mahajai? กี่ปีที่เราอยู่ที่มหา And ชัย suddenly we just, oh yeah, we take a church here. We go to another church. We just go preach the main message, and we tell them that they need to receive from us. แล้วคริสตจักรของเราเอายกขยงไปที่นู่นแล้วก็ไปเทศนาหลักที่นู่นแล้วก็บอกว่าคุณจำเป็นจะต้องรับฟังคำเทศนาจากเรา Your pastor sit down. ศิษยาภิบาลคุณนั่งลงก่อน Listen. แล้วก็ฟัง Amen, amen. แล้วก็เอเมนเอเมนเอเมน And we tell them that, แล้วก็บอกว่า if you don't have the Bible, ถ้าคุณไม่มีพระคัมภีร์ church like that. I mean, can you imagine? จินตนาการดูครับ That's not normal. มันไม่ใช่เรื่องปกติ That doesn't happen. มันไม่เกิดขึ้นง่าย Unless God gives ๆ authority. ยกเว้นพระเจ้าให้สิทธิอำนาจ Right? Unless God gives authority, นะยกเว้นพระเจ้าให้สิทธิอำนาจนั่นเอง that stuff doesn't happen. ไอ้สิ่งต่างๆเลยนี่มันจะไม่เกิดขึ้น Right? So it's very important to realize เป็นอะไร authority. สำคัญมากที่ต้องตระหนักให้ได้ Paul received authority from God. เปาโลนั้นได้รับสิทธิอำนาจที่มาจากพระเจ้า The second point ประเด็นที่สอง is that ว่า for building you up, not for destroying. เนื้อสิทธิอำนาจที่ให้มาในการเสริมสร้างไม่ใช่เพื่อทำลาย See, God gives authority พระเจ้าให้สิทธิอำนาจมา for what? เพื่ออะไรครับ
To destroy people? เพื่อทำลายผู้คนเหรอ No. ไม่ใช่ To build people up. นะพระองค์ทรงให้สิทธิอำนาจมาเพื่อเสริมสร้างผู้คน Okay, so it's very important. นะเป็นอะไรที่สำคัญอย่างมากค God รับ gives authority พระเจ้าให้สิทธิอำนาจ to build people up. เพื่อสร้างผู้คนขึ้น That policeman ตำรวจล่ะครับ he has authority from God. เขาก็มีสิทธิอำนาจจากพระเจ้า But แต่ a policeman may misuse it. ตำรวจนั้นอาจจะใช้สิทธิอำนาจนั้นอย่างผิด Instead of building up people, he will use it to destroy ๆแท people. นที่จะสร้างผู้คนขึ้นกับใช้สิทธิอำนาจในการทำลายผู้คน That's not God's fault. นั่นไม่ใช่ความผิดพลาดของพระ That's เจ้า his fault. นั่นเป็นความผิดของเขา And เอง he has to be accountable to และ God. เขาจำเป็นจะต้องการรายงานต่อหน้าพระ Okay, เจ้า so the same thing in leadership, แบบเดียวกันกับผู้นำครับ in the church. ในคริสตจักร God gives authority พ to ระ the เจ้าทรง church, ให้สิทธิอำนาจในคริสตจักร but it is there to build people up, แต่สิทธิอำนาจนั้นมีไว้เพื่อเสริมสร้างผู้คนขึ้น you know, and not to destroy people. และไม่ได้มีมาเพื่อทำลายผู้คน That's very important to understand. นะเป็นอะไรที่สำคัญมากที่จะเข้า Okay, ใจ so that's like our main point นะประเด็นหลักของ in เรา this theme. ในหัวข้อนี้ 2 Corinthians 10:8. 2 โครินธ์บทที่ 10 ข้อที่ Authority is for edification or building up, not to destroy people. 8 สิทธิอำนาจมีไว้เพื่อเสริมสร้างไม่ได้มีไว้เพื่อทำลาย So when God gives you authority, He's giving it you to build. นะเมื่อเวลาที่พระเจ้าทรงให้สิทธิอำนาจพระองค์ทรงให้มาเพื่อเสริมสร้างครับ Okay, Titus. ทิตัส After 2 Timothy, ทิตัส before Philemon. ก่อนฟิเลโมนหลัง2ทิโมธี Titus 1, ทิตัสบทที่ 5. 1ข้อที่ข้อที่5สิทธิจริงเหรอครับทิตัสบทที่1ข้อที่5อยู่หลัง2ทิโมธีอยู่ก่อนฟิเลโมนฟิเลโมนให้เจอ เหตุที่พระเจ้ารักท่านไว้ที่เกาะครีตก็เพื่อท่านจะได้แก้ไขสิ่งที่ยังบกพร่องให้เรียบร้อย และตั้งผู้ปกครองให้ทุกเมืองที่ข้าพเจ้ากำชับท่าน See that? เห็นใช่ไหมครับ See the authority flowing here. สิทธิอำนาจเป็นอย่างนี้ God พระเจ้า gave authority to Paul. ให้สิทธิอำนาจกับเปาโล Now Paul และเปาโลนั้น gave authority to who? ให้สิทธิอำนาจกับใครครับ Titus. ทิตัส And what did he send Titus to แล้ว do? ทิตัสเปาโลส่งทิตัสไปทำอะไร To go to Crete ไปที่เกาะครีต and do what? และทำอะไรครับ งานที่ยังครั่งคราง และ แต่ อะไร งตั้งคณะผู้ปกครอง What is appoint elders? ประเด็นของการแต่งตั้งผู้ปกครองคือ He's delegating authority. นะคือการให้สิทธิอำนาจ You see, God, นะส่งต่อสิทธิอำนาจ Paul, พระเจ้าอาจารย์เปาโล Titus, เปาโลไปยังทิตัส elders in ทิตัส Crete. ไปยังคณะผู้ปกครองของเกาะครีต And I'll share something personal. เดี๋ยวผมจะแบ่งปันเป็นการส่วนตัว I didn't tell my wife this also. I mean, I told her, but I didn't specifically tell เดี๋ย her. วยังไม่ได้บอกอย่างเฉพาะเจาะจง And this is the verse that I have from God for China. นี่คือข้อพิที่ได้มาจากเมืองจีน For Salah. China. สำหรับ เพื่อจะไป เพื่อจะไปเมืองจีน Like, I think this is what, like, I think I'm going to be doing there. แล้วผมคิดว่าผมจะทำที่นั่น Getting leaders there and raising them up. เอาผู้นำมาแล้วก็ตั้งสร้างพวกเขาขึ้น I think that there are leaders there already. I don't have to find them like ก็ I คือ do มี here, ผู้นำอยู่แล้วที่นู่นไม่ต้องไปหา but just raise them up แค่ and ฝึก establish พวกเขาขึ้น But anyway, we'll see. เดี๋ยวเรามาดู So I had a witness when I was reading this portion. Anyway, so you see that flow? เห็นถึงการเคลื่อนที่ The authority belongs to สิทธิ God. อำนาจนั้นเป็นของพระเจ้า God gave to พ Paul. ระเจ้าให้กับเปาโล Paul gave to Titus. เปาโลให้กับทิตัส Titus is now saying go to ทิตัส and ไปที่ appoint เกาะครีต elders. แล้วก็แต่งตั้งคณะผู้ปกครองขึ้น So this is very important because เพราะนี่เป็นอะไรที่สำคัญ in ครับ Thailand, ในเมืองไทย there's a wrong view of leadership. นั้นมีมุมมองที่ผิดเกี่ยวกับเรื่องของผู้น A pastor ำศิษยาภิบาล has to be appointed จำเป็นจะต้องได้รับการแต่งตั้ง by other pastors. โดยศิษยาภิบาลคนอื่น It's very interesting. นั่นเป็นอะไรที่สำคัญ That's biblical. จริงๆแล้วนั่นมันเป็นไปตามแบบอย่างของพระ You คัมภี don't ร์ find within the Bible. You don't find pastors are self-appointed. ก็คือในพระคัมภีร์คุณไม่เจอการแต่งตั้งตัวเองเป็นศิษยาภิบาลนะ That doesn't happen. มันไม่เกิดขึ้นตามแบบอย่างของพระคัม But ภี it ร์ happens that leaders แต่ต้องมีผู้น appoint leaders, ำแต่งตั้งผู้น and that's how we see it in the Bible. ำนั่นคือรูปแบบที่เราเห็นในพระคัมภีร์ Why?
ทำไม Because that's how authority flows. เพราะว่านั่นคือการเคลื่อนที่หรือการผ่องถ่ายสิทธิอำนาจการสืบทอดสิทธิอำนาจ So we see that in Titus 1:5. นะเราเห็นในทิตัสบทที่1ข้อที่5 Delegated authority นะการสืบทอดสิทธิอำนาจการส่งต่อสิทธิอำนาจ in many cities there. นะในหลายเมืองเลย Right? And so when you see Paul in a place, นะเราเห็นเปาโล there'll be a group of people มันมีกลุ่มคน who recognize the authority of ที่ตระห God. นักได้ถึงสิทธิอำนาจของพระเจ้า There'll be a group of people แล้วก็ยังมีกลุ่มคน who don't recognize. ที่ไม่ได้ตระหนักได้ถึงเรื่องนี้ And Paul cannot change และ that. เปาโลก็เปลี่ยนเรื่องนี้ไม่ได้ That's just how it is. นั่นคือวิธีที่มันเป็นอย่างนั้นแหละ So, but he has to realize เปาโลต้องตระหนักได้ว่า he gets authority from God. เขานั้นได้รับสิทธิอำนาจจากพระเจ้า Okay. Now, authority. What is authority? อะไรคือสิทธิอำนาจ Okay, that's what we're going to say now. นั่นคือสิ่งที่เราจะเรียนกัน Authority is the right to act or the freedom to act. อะไรคือสิทธิอำนาจสิทธิอำนาจคือสิทธิในการกระทำหรือเสรีภาพในการกระทำ Okay. Authority is the right to Yes, act or the city- freedom to act. สิทธิอำนาจก็คือสิทธิในการกระทำหรือเสรีภาพในการกระทำ So when you say God gives authority, He says you have a right to act or you have the freedom to act. และเมื่อเวลาที่พระเจ้าบอกว่าพระองค์นั้นทรงให้สิทธิอำนาจกับเรานั้นหมายความว่าตัวเราเองนั้นมีสิทธิ์ที่จะกระทำอย่างถูกต้องหรือเรามีเสรีภาพที่จะกระทำเรื่องใดเรื่องหนึ่ง That's what authority is. นั่นคือความหมายของคำว่าสิทธิอำนาจ It's the right or the freedom to act. นะเป็นสิทธิ์ในการกระทำหรือเสรีภาพในการกระทำ Okay. So when you think about authority, เมื่อเวลาที่คุณคิดถึงเรื่องของสิทธิอำนาจ you must see it as authority is delegated. นะคุณจำเป็นจะต้องเห็นว่ารูปภาพของสิทธิอำนาจคือการผ่องถ่ายหรือว่าการสืบทอดสิทธิอำนาจเป็นขั้นๆไป God gives it to Paul. พระเจ้าให้กับเปาโล Paul gives it to เปาโล Titus. ให้กับทิตัส Titus gives it to the ทิตัส others. ให้กับผู้ปกครองอื่นแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ It's เรื่อย delegated. ๆนะเป็นเหมือนกับการสืบทอดสิทธิอำนาจต่อไปเรื่อย And honor ๆและให้เกียรติ goes up. ให้เกียรติมันเป็นการย้อนสอนขึ้นไป Right? Authority goes down สิทธิอำนาจนั้นถูกสืบทอดลงมา and honor goes แต่ up. การให้เกียรติย้อนขึ้นสอนขึ้นไปนะครับ You cannot force people to honor you. คุณไม่สามารถบังคับให้ผู้คนให้เกียรติคุณ You can't. You can't force people to คุ honor. ณบังคับให้ผู้คนให้เกียรติคุณไม่ได้ People will honor when they recognize เนื้อ authority. คนจะให้เกียรติก็ต่อเมื่อเขาตระหนักได้ถึงสิทธิอำนาจ Right? It's very simple. มันเป็นอะไรที่ธรรมดามาก When เลย people recognize the เมื่อ authority, คนเขาตระหนักได้ถึงสิทธิอำนาจ then they will honor. เขาก็จะให้เกียรติเอง So you can't force honor. เพราะฉะนั้นคุณบังคับให้คนให้เกียรติไม่ได้ And maybe you have authority, บางทีคุณอาจจะมีสิทธิอำนาจ but people don't recognize แต่ it. คุณไม่ได้ตระหนัก That's fine. ก็ไม่เห็นเป็นไร They will not honor you, เขาก็ไม่ให้เกียรติคุณ which is fine. ซึ่งก็ไม่เป็นไร Because you're not seeking the honor แต่ of คุณ men. ไม่ได้มองหาการให้เกียรติจากมนุษย์ Good. นะครับ Next, ต่อไป we're going to look at 5 kinds of authorities. นะเรามาดูสิทธิอำนาจ5ประเภทด้วยกัน Okay, 5 kinds of authorities. นะสิทธิอำนาจ5ประเภท 2 are like one is like okay. The first one is wrong. นะอย่างแรกมันผิด The second one อย่างที่สอง is natural. เป็นอะไรที่ธรรมชาติมาก The third and fourth are not wrong. อย่างที่3และ4ไม่ผิดเลย Okay, they are right, มันถูก but we don't use them in the church. แต่เราก็ไม่ได้ใช้ในคริสตจักร And the fifth one is what we use in the church. และอย่างที่5คือสิ่งที่เราต้องใช้ในคริสตจักรครับ Okay, right. Number 1, 1ครับ authority that is based on manipulation. สิทธิอำนาจโดยขึ้นอยู่กับการเรียกร้องความสนใจนะฮะสิทธิอำนาจโดยมีพื้นฐานจากการเรียกร้องความสนใจไม่ใช่ Manipulate. You say manipulate. อ้อนวอนเพื่อให้ได้มา Yeah, แปลว่าอะไร manipulate is because control is like ควบคุม using มา authority. จากการชักใหญ่ Control that. เชิดการจับเชิด สิทธิอำนาจที่มีพื้นฐานจากการ ชักใหญ่อยู่เบื้องหลัง ควบคุม Authority that's used to control. นะสิทธิอำนาจที่มีพื้นฐานจากการควบคุม เข้าใจนะครับ This authority สิทธิอำนาจประเภทนี้ uses guilt, ใช้ความรู้สึกผิดนะครับ uses your guilt, นะสิทธิอำนาจประเภทนี้จะใช้ความรู้สึกผิด uses your fear, ใช้อารมณ์ความรู้สึก
it will praise you มันจะสรรเสริญคุณ or okay to get you to do something ก็คือผลักดันให้เราทำบางสิ่งบางอย่าง this is one kind คือ of ควบ authority คุมบังคับชักใยให้เราทำบางสิ่งบางอย่างออกมา this is very wrong เพราะฉะนั้นไอการใช้สิทธิอำนาจหรือสิทธิอำนาจประเภทนี้มันผิดนะใช้บางสิ่งบางอย่างในการเรากระตุ้นเราให้ทำบางสิ่งบางอย่างออกมา this definitely should not be in the church นะมันไม่ควรจะอยู่ในคริสตจักร this kind of authority นะสิทธิอำนาจประเภทต้องชักใยควบคุมครอบครองอะไรพวกนี้ไม่ควรจะอยู่ using guilt and fear คือใช้อารมณ์ความรู้สึกผิด to ของเรา control people ในการควบคุมผู้คน the second kind นะความ ยกตัวอย่างได้ไหม if you don't come to church คือถ้าคุณไม่มาคริสตจักร God will not bless you พระเจ้าจะไม่อวยพรคุณอันนี้คุณรู้สึกผิดละ guilty fear ไม่ใช้ความกลัวใช้ความรู้สึกผิด to control you ในการควบคุมคุณ if you don't come to church ถ้าไม่มาคริสตจักร God will not bless you พระเจ้าจะไม่อวยพรนะ God will punish you พระเจ้าจะลงโทษคุณนะ right? I'm speaking in authority คือคนพูดในฐานะใช้สิทธิอำนาจ right? I'm speaking และใช้สิทธิ but I'm using fear ใช้ความกลัว and guilt ใช้ความรู้สึกผิด to control you ในการควบคุมผู้คน that's not the right way to นะ use นั่ authority นไม่ใช่วิธีที่ถูกนะครับในการใช้สิทธิอำนาจ okay นะครับ is that okay Peter โอเคไหม the opposite ในทางตรงกันข้าม yours yeah you can't play the guitar คุณไม่สามารถเล่นกีตาร์ and I said you play the guitar so well โอ้คุณเล่นกีตาร์เก่งจังเล it's ย amazing อัศจรรย์มาก and you เล know ย you can't play the ก็ guitar รู้ว่าเราเล่นไม่ได้ but I'm trying to praise you แต่พยายามจะ flatter แบบยกย่องชมเชย you so you can come to church เพื่อที่คุณจะรู้สึกอุ๊ยฉันมีค่าจะได้มาเล่นกีตาร์คริสตจักร still control สุดท้ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้สึกแง่ลบความรู้สึกแง่บวกมันก็คือการควบคุมชักใยผู้คน so that's just the other like maybe like using positive stuff to บางทีใช้ control you ไอ้เรื่องในเชิงบวกแง่บวกในการชักใยหรือควบคุมคน number อย่างที่สองครับ 2 reward รางวัล if you do this ถ้า I คุณ will give ทำอ you ย่าง this นี้จะให้อย่างนั้น if you do this ถ้า I คุณ will give ทำสิ่งนี้นะเดี๋ยวจะให้สิ่งนู้น so this is not wrong เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ผิด right because but it's not how we run a church แต่ว่าสิทธิอำนาจในแง่มุมการใช้บำเหน็จรางวัลนั้นมันไม่ควรจะเอามาใช้ในคริสตจักร it's not how we live in the church นะมันไม่ควรจะเอามาใช้ในคริสตจักรครับการรูปแบบของสิทธิอำนาจในการให้บำเหน็จรางวัลกับผู้คน number 3 อย่างที่สามครับ position ตำแหน่ง ตำแหน่ง like the dad or the mom in a family เหมือนแม่หรือพ่อในครอบครัว or the CEO in a company หรือ CEO ในบริษัท it's a position นะเป็นเรื่องของตำแหน่ง and people honor the position นะผู้คนก็ให้เกียรติตำแหน่ง this is not wrong ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิด this is right มันก็ถูก but we don't this is not how we function in the แต่ church เราไม่ควรเอามาใช้ในคริสตจักร there is the office of a pastor นะมันก็แน่นอนมันมีตำแหน่งของศิษยาภิบาล right but this is not how we function แต่นั้นเราไม่ควรจะเอามาใช้ในรูปแบบในคริสตจักรครับ number 4 อย่างที่สี่ expertise so how do you say expertise like I'm a software engineer I'm an expert in software engineering ผู้ชำนาญ expertise professional yeah นะผู้ชำนาญความเชี่ยวชาญใช้ความเชี่ยวชาญ authority based on specific knowledge นะสิทธิอำนาจโดยขึ้นอยู่กับความรู้ความชำนาญการบางอย่างสิทธิอำนาจโดยขึ้นอยู่กับความเชี่ยวชาญบางด้านความชำนาญการบางอย่าง but แต่ว่า point number 5ประเด็นที่ this is what Pastor Walsh told me many years ago 5นั่นคือสิ่งที่อาจารย์ง้อบอกมาหลายปีแล้ว he said the pastor has one authority อาจารย์ว่าสิทธิอำนาจของศิษยาภิบาลมีแค่อย่างเดียวเท่านั้น I didn't understand that คือตอนนั้นก็มีหลายคนก็ไม่เข้าใจ the pastor has one authority ศิษยาภิบาลมีสิทธิอำนาจอย่างเดียวเท่านั้น it says it's the authority to love people คือสิทธิอำนาจในการรักคน that's it so that's number 5นั่นคืออย่างที่5ครับ the authority to love สิทธิอำนาจในการรัก that's how we run the church นั่นคือวิธีที่เราบริหารคริสตจักร so we have the authority ถ้าเรามีสิทธิอำนาจ love people สิทธิอำนาจนั้นมีไว้เพื่อรักคน honor is earned นะครับการให้เกียรติมันต้องสร้างขึ้น
Okay, and it happens when the authority of God is used to love people and build people. นะการให้เกียรติมันต้องสร้างขึ้นและมันเกิดขึ้นได้เมื่อเราใช้สิทธิอำนาจที่พระเจ้ามอบให้ในการรักคนและเสริมสร้างคน การให้เกียรติจึงเกิดขึ้น Alright, so we saw where authority belongs. นะเราเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าสิทธิอำนาจมาจากไหนเป็นของใคร Where does authority belong? So it's just a quick review and we're moving on. ทบทวนนะสิทธิอำนาจมาเป็นของใครครับ Okay. How does it flow down? และสิทธิอำนาจนั้นสืบทอดลงมาได้ยังไง ผู้นำบนลงล่าง Who gives it to the leader? ใครเป็นผู้ให้สิทธิอำนาจแก่ผู้นำครับ What does the leader do with that? และผู้นำทำยังไงกับสิทธิอำนาจเหล่านั้นครับ หมอบสติหลับ Good. What else? มีอะไรต่อไหม What does he do? What is the authority given to the leader for? สิทธิอำนาจให้มาเพื่ออะไร ไม่เป็นการเสริมสร้าง Only to build people up. มอบสิทธิอำนาจให้เพื่อใช้สิทธิอำนาจนั้นเพื่อเสริมสร้างเท่านั้นนะ Right? Very important. Build people up. นะสิทธิอำนาจมีไว้เพื่อเสริมสร้างผู้คนเท่านั้นเลย Can we force people to honor? เราบังคับผู้คนให้เกียรติตัวเราเองได้ไหม No. When will people honor? ผู้คนจะให้เกียรติได้เมื่อไหร่ครับ Okay? ตระหนัก When they เมื่อผู้คนตระหนักได้ authority. ถึงสิทธิอำนาจในคนคนนั้น Now, what Nong said is also true. เมื่อสิ่งที่น้องพูดมันก็จริงครับ When you honor people, เมื่ people อเรา will ให้ honor เกียร you. ติคนคนก็ให้เกียรติเรา But that's on a very superficial level. แต่นั่นเป็นเหมือนกับเรื่องของเป็นแบบทางการใช่ไหม But ไม่การให้เกียรติในแบบผิวเผิน พื้นเผิน yeah, it's like no honor. But we're เป็น talking เรื่องของ about ปกติคุณให้เกียรติผมให้เกียรติคุณ the honor แต่การให้เกียรติแบบลึกๆเข้าไปข้างใน that only happens when you recognize เมื่อ authority. เกิดขึ้นได้เมื่อคุณตระหนักได้ถึงสิทธิอำนาจในตัวของคนคนนั้น Good. 1 Peter chapter 5. 1 เปโตรบทที่ Verse 1. 5 ข้อที่ 1 1, 2, and 3. 1 2 3ครับ1 เปโตรบทที่ 5 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 3 นี่เป็นเวอร์ชันของอมตะครับถึงผู้อาวุโสทั้งหลายในหมู่พวกท่านข้าพเจ้าขอร้องท่านในฐานะที่เป็นเพื่อนผู้อาวุโสเป็นพยานคนหนึ่งในเรื่องการทนทุกข์อาทิตย์และเป็นผู้หนึ่งที่จะร่วมในพระเกียรติสิริซึ่งจะทรงสำแดงนั้นว่าจงเลี้ยงดูลูกแกะพระเจ้าซึ่งอยู่ในความดูแลรับผิดชอบของท่านพวกท่านรับใช้ในฐานะผู้ปกครองดูแลไม่ใช่เพราะท่านต้องทำแต่เพราะท่านเต็มใจทำตามที่พระเจ้าทรงประสงค์ให้ท่านเป็นไม่ใช่โลภเงินทองแต่กระตือรือร้นที่จะรับใช้ไม่ใช่วางอำนาจหรือเหนือบรรดาผู้ที่ทรงมอบหมายแก่ท่านแต่เป็นแบบอย่างแก่ฝูงแกะนั้น Like a lot in those verses เนื้อเยอะ about leadership, right? เนื้อเกี่ยวกับเรื่องของผู้นำในคริสตจักร And church life. แล้วก็ชีวิตในคริสตจักรด้วย First thing he says สิ่งแรกที่เปาโลบอกเปโตรบอกก็คือ to the leaders in the church, นะถึงผู้อาวุโสในคริสตจักร don't oversee the flock. นะครับอย่าเขาเรียกอะไร Verse 2. Exercising oversight. ไม่ใช่วางอำนาจเหนือนั่นเป็นข้อที่ No, 2. 3 Shepherd the flock above among you, exercising oversight, จ not งเลี้ยงดูฝูงแกะของท่านซึ่งอยู่ในความดูแลรับผิดชอบของท่าน do that. ดูแลรับผิดชอบ Do that, yeah. Okay. Like take care. Don't take care of the sheep out of constraint, but be willing. นะครับดูแลอย่าดูแลรับผิดชอบฝูงแกะของท่านไม่ใช่เพราะต้องทำแต่เพราะท่านเต็มใจ Right. That's an important thing. และนั่นเป็นอะไรที่สำคัญอย่างมาก Not out of constraints, ไม่ใช่เพราะว่าต้องทำ but out of a แต่ willingness. ทำเพราะเต็มใจ So now, how does that happen? และมันเกิดขึ้นได้อย่างไร Well,
Everybody is selfish in the heart. ทุกคนก็มีใจที่เห็นแก่ตัวแหละ So here he says very clearly, don't do it to get money. ที่นี่บอกว่าอย่างชัดเจนอย่าทำเพราะเห็นแก่เงิน Right. So let's look at that. เรามาดูด้วยกันครับ Right. Let's say God makes you, like God is leading you บอกว่าพระเจ้าทรงนำคุณ to serve a church ให้รับใช้คริสตจัก and ร you're not getting anything from แล้ว that. คุณไม่ได้รับอะไรมาเลย Like no money. ไม่มีเงินเลย No one is paying you. ไม่มีใครจ่ายให้ So the natural, เพราะฉะนั้นตามฝ่ายธรรมชาติ it's not good. มันไม่ดีเลย Right? You're not getting anything. คือไม่ได้อะไรเลย So how can my heart be a willing heart and แล้ว not หัว do ใจ it out of constraint? ของเรามันจะทำออกไปด้วยความเต็มใจไม่ใช่ด้วยการบังคับต้องทำได้อย่างไร Right? Because when the factory pays you 300 baht, เมื่อเวลาที่โรงงานจ้าง300 บาทต่อวัน you have to go in the เราต้อง morning. ไปตั้งแต่เช้า You have to come back in the ต้อง evening. กลับมาตอนเย็น You have to do this. คือต้องทำมัน Right? If they don't pay you, แต่ถ้าเขาไม่จ่าย they can't constrain you. เขาก็ไม่สามารถบังคับให้เราทำ He's saying, okay, don't do it for money. ที่นี่บอกอย่าทำเพราะเห็นแก่เงิน So you're not constrained. เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่เต็มใจที่จะทำ Like you don't have to go. คือเราไม่ต้องแทน You don't have to do this for the คือไม่ church. ต้องทำนู่นทำนี่ให้คิดจัก But be willing. แต่ให้เต็มใจที่จะท It's not about have to, ำเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องทำ but it's I want to. แต่เป็นสิ่งที่เรียกว่าต้องการที่จะทำแท So น how does that happen in the เพราะฉะนั้น leader's มัน heart? เกิดขึ้นในหัวใจของผู้นำได้ยังไงที่แบบเฮ้ยไม่ต้องทำเพราะเนื่องจากต้องทำนะไม่จำเป็นต้องทำนะหรือว่ามันทำเพราะเนื่องจากเต็มใจทำมันเกิดขึ้นได้ยังไง How does that happen? มันเกิดขึ้นได้ยังไง It happens through fellowship with มัน God. เกิดขึ้นจากการสามัคคีธรรมกับพระ You เจ้า know, only when God's heart, my heart, เมื่อเวลาที่หัวใจของเรา becomes a little bit like God's heart, เป็นเหมือนกับหัวใจของพระเจ้าสักนิดหน่อย then this stuff can happen. ไอ้สิ่งต่างๆนี้มันก็สามารถเกิดขึ้น You know, when you love people เมื่อ with เวลาที่ God's เรา love, รักผู้คนด้วยความรักของพระเจ้า then you will want to serve. เราต้องการที่จะรับใช้เขา Not you don't have to serve, ไม่ใช่จำเป็นต้องรับใช้ but you want to serve. แต่ต้องการจะรับใช้ So that's what Peter is saying. นั่นคือสิ่งที่เปโตรบอก Be willing นะจงเต็มใจ to look after the sheep. นะที่จะดูแลลูกแกะ And the leaders are supposed to be walking with God, so they have God's heart for the people. ผู้นำควรจะต้องเดินกับพระเจ้าเพื่อที่จะมีหัวใจของพระเจ้าให้กับผู้คน Did Jesus have to die for us, or he wanted to die พ for ระเย us? ซูจำเป็นจะต้องตายเพื่อเราหรือพระองค์ต้องการตายเพื่อเราครับ ต้องการ He didn't have to. พระองค์ไม่จำเป็นต้องตาย Nobody was forcing him. ไม่มีใครบังคับพระองค์ให้ตายนะ Right? We were even not forcing him. We didn't even know he had to die คือ for เรา us. ไม่ได้บังคับพระองค์ด้วยซ้ำจริงๆแล้วเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องให้พระองค์ต้องตายด้วยซ้ำไป So he wanted to die. แต่พระเยซูต้องการที่จะตายแทน That is the heart of Christ. นั่นคือหัวใจของพระคริสต์ Okay? And he says, และที่นี่บอกว่า like a pastor or a leader ผู้นำหรือศิษยาภิบาล is not supposed to be like a person who's hired. นั้นไม่ใช่เป็นเหมือนกับคนที่ต้องถูกจ้างวาน That's not. It's not wrong. A pastor gets support from the มัน church. ไม่ That's ได้ not ผิด wrong. ที่ศิษยาภิบาลจะต้องได้เงินสนับสนุนจากคริสตจักรมันไม่ได้ผิด But แต่ we have to be careful เรา that จำเป็นจะต้องระมัดระวัง the heart of the pastor or the leaders หัวใจของผู้นำหรือศิษยาภิบาลนั้น or the missionaries หรือบรรดามิชชันนารี is not to get money from the church. ไม่ได้ควรจะต้องเอาเงินจากคริสตจักร That's not the main purpose. นั่นไม่ใช่คือเป้าหมาย But the purpose is แต่เป้าหมายก็คือ I want to love people. อยากจะรักคน I want to build people up. อยากจะสร้างคนขึ้นมา Right? That's the main thing. และนั่นคือสิ่งหลักๆเลย Build people ส up. ร้างผู้คนขึ้นมา People need to know Jesus. ผู้คนต้องรู้จักพระเยซู That's what Peter is saying. นั่นคือสิ่งที่เปโตรบอกครับ And the ones who are hirelings who work for the church และคนที่ถูกว่างจ้างวานในคริสตจักร and not shepherds, และไม่ได้เป็นผู้เลี้ยงล่ะ like they will not stay when the trouble comes. เขาจะไม่อยู่เมื่อเวลาที่มีปัญหาเกิดขึ้น They will leave เขาจะทิ้งไป because they don't have a shepherd-sheep เพ relationship. ราะเขาไม่มีความสัมพันธ์ในแง่มุมของผู้เลี้ยงและผู้ถูกเลี้ยง They have a boss and worker เขา relationship. มีความสัมพันธ์ระหว่างผู้จ้างวานและผู้ถูกจ้าง And I have a better job เพราะ somewhere. ฉะนั้นถ้ามันมีงานที่ดีกว่าก็ไป I'm going to go there. ก็ไปก็แค่นั้น But not a shepherd will not do that. แต่ผู้เลี้ยงจะไม่ทำแบบนั้น A shepherd-sheep will be different. นะผู้เลี้ยงความสัมพันธ์แบบผู้เลี้ยงกับผู้ถูกเลี้ยงจะไม่ทำอย่างนั้น So 1 Peter 5, นั้นหนึ่งเปโตรบทที่ we see Peter 5เราเห็นเปโตร talk to leaders พูดถึงผู้น who have been appointed ำที่ได้รับการแต่งตั้ง and have authority in the church. และมีสิทธิอำนาจในคริสตจักร Okay? นะครับ All right, good. That is just the first topic today. นั่นคือหัวข้อแรกของวันนี้ It's about authority. เรื่องของสิทธิอำนาจ
Okay, next. ต่อไปครับ Big topic. หัวข้อใหญ่เลย All right, church discipline. การลงวินัยในคริสตจักร Okay, church discipline. การ ขอโทษ ลงวิ ไฟมาแล้ว นัยคริสตจักร ฮัลโหลค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากสวัสดีค่ะ Church discipline การลงวินัยในคริสตจักร is an uncomfortable part of church ministry. นะเป็นเหมือนกับส่วนที่ไม่สะดวกสบายในชีวิตในคริสตจักร Actually, you can write this down. จริงๆก็เขียนไปก็ได้นะครับ การลงวินัยคริสตจักรนั้นเป็นพื้นที่ที่ดูไม่สะดวกสบายเหมือนข้อที่เราไม่สะดวกใจในชีวิตในคริสตจักร But แต่ it is a very important part. มันเป็นส่วนสำคัญครับ การลงวินัยอาจจะไม่สะดวกใจแต่เป็นส่วนสำคัญในสำหรับชีวิตในคริสตจักรการลงวินัยไม่สะดวกใจแต่สำคัญสำหรับชีวิตในคริสตจักรแต่5 ครั้งก็เลยเหมือน5 ครั้งแล้วจบไหมครับ ใช่ไงมันก็เลย แต่งคำขึ้นหน้าซ้ายทีขวา Church ทีเลย discipline การลงวินัยในคริสตจักร is an uncomfortable part of church life, but it's necessary. นะการลงวินัยในคริสตจักรนั้นVery important part. มันเป็นส่วนสำคัญแต่อาจไม่สบายใจสำหรับชีวิตในคริสตจักรนะไม่เปลี่ยนแล้ว Yeah. Without church discipline, the church will not survive. นะครับถ้าไม่มีการลงวินัยในคริสตจักรคริสตจักรก็จะไม่สามารถดำรงอยู่ได้ถ้าไม่มีการลงวินัยในคริสตจักรก็ไม่สามารถดำรงอยู่ได้คริสตจักรไม่สามารถดำรงอยู่ได้ถ้ามีการลงวินัยในคริสตจักรเปลี่ยนครับ Church discipline นะการลงวินัยในคริสตจักร needs to be understood from the Bible. จำเป็นจะต้องเข้าใจจากพระคัมภีร์การจะเข้าใจการลงวินัยในคริสตจักรได้นั้นจำเป็นจะต้องเข้าใจจากพระคัมภีร์ Church discipline must be understood from the Bible การลงวินัยในคริสตจักรจำเป็นจะต้องมีความเข้าใจผ่านทางพระคัมภีร์ and not from the culture. และไม่ได้ผ่านทางวัฒนธรรมการลงวินัยในคริสตจักรนั้นจำเป็นจะต้องมีความเข้าใจสิ่งนี้ผ่านทางพระคัมภีร์ไม่ใช่ผ่านทางวัฒนธรรม And และ church discipline must be applied also biblically. และการลงวินัยในคริสตจักรนั้นจำเป็นจะต้องมีการประยุกต์ใช้ตามแบบอย่างของพระคัมภีร์ So understood and applied biblically. นะความเข้าใจและการประยุกต์ใช้จำเป็นจะต้องเป็นไปตามแบบอย่างของพระคัมภีร์การลงวินัยในคริสตจักรนั้นในแง่มุมของการประยุกต์ใช้และความเข้าใจจำเป็นจะต้องเป็นไปตามแบบอย่างของพระคัมภีร์ So when you come to church discipline, เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาที่พูดถึงการลงวินัยในคริสตจักร what you must do is สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ be very, very, very careful. จำเป็นจะต้องระมัดระวังอย่างมากมาย Okay, that's how you approach church discipline. นั่นคือวิธีที่เรานั้นเข้าใจหรือเข้าหาการลงวินัยในคริสตจักร Like, don't approach church discipline casual. นะอย่าทำการลงวินัยอย่างผิวเผิน Right? Don't be quick about it. นะอย่าเร็วในการลงวินัยผู้คน You got to be very จำเป็น careful. จะต้องระมัดระวังอย่างมาก Okay. Acts chapter 20, กิจการบทที่20ครับ 29. กิจการบทที่20ข้อที่29 And 30. กิจการบทที่10ข้อที่29ครับและ30ด้วย And 31. 31ด้วย29 30 31ครับเชิญครับ ข้าพเจ้าทราบว่าเมื่อข้าพเจ้าจากไปสุนัขป่าร้ายกาจจะเข้ามาในหมู่พวกท่านและจะไม่ปล่อยฝูงแกะเล็กฝูงแกะทั้งสิ้นไว้เลยแม้ในหมู่ท่านเองก็จะมีคนลุกขึ้นมาบิดเบือนความจริงเพื่อจะดึงเหล่าสาวกไปติดตามพวกเขาฉะนั้นจงเฝ้าระวังให้ดีจงระลึกว่าทั้งวันทั้งคืนตลอด3 ปีข้าพเจ้าไม่เคยหยุดยั้งที่จะเตือนท่านแต่ละคนด้วยน้ำตา Who's Paul talking to?
เปาโลพูดถึงใครครับ เอาลบ Good. ดีครับ Verse 17. ข้อที่17 จากเมืองที่เมนจากเมืองนิเลทัสเปาโลส่งคนไปเชิญเราผู้ปกครองคริสตจักรเอเฟซัสมา Who is supposed to be teacher? เพราะฉะนั้นเปาโลพูดถึงใครนะ เราผู้ปกครอง Yeah. His disciples, obviously, แน่นอนสาวกก็ใช่แน่นอนครับ but แต่ว่า they are also เขาก็ยังเป็น elders of the ผู้ปกครอง church. ของคริสต So จักรด้วย they are the leaders of the church. นะเขาเป็นคณะผู้ปกครองของคริสตจักร What does he say และเปาโลพูดกับคณะผู้ปกครองอย่างนี้ยังไง in those 3 verses? ใน3ข้อนั้น Verses 29, 30, and 31. What does he say? 29 30 30เปาโลบอกว่าไงครับ บางคนในพวกท่านสุนัขป่าร้ายกาจเข้ามา Right. Where are the wolves coming from? หมาป่ามาจากไหน เลยนะ หมาป่ามาจากไหนครับ ในหมู่พวกท่าน มาจากไหน Coming, it says, come in among you. น้ำมาในหมู่พวกท่าน So it's coming from outside. นะจะมาจากข้างนอกนั่นแหละ What else? แล้วไงต่อครับ Verse 30. Where does the wolves come from? 30มันมาจากไหนนะ ในหมู่พวกท่านเอง Wolves come from outside in, and there are some wolves inside already. พูดง่ายก็คือมีหมาป่าจากข้างนอกเข้ามาข้างในและข้างในก็ยังคงมีหมาป่าด้วยเช่นเดียวกัน It's like Paul is saying, I'm leaving, เปาโลบอกข้าพเจ้าจะไปแล้ว and wolves are going to come from หมา outside, ป่ามันจะมาจากข้างนอก and there are some wolves inside และใน already. พวกท่านก็ยังคงมีบางคนเป็นหมาป่า And what are these wolves going to do? และหมาป่าเหล่านี้จะทำอะไรครับ ปิดเบือนความจริงหมาป่าใช่ไหมคะ ครับ มันจะไม่ชักชวนยังไงดีชอบบอกกันไม่ปล่อยไว้มันจะดึงถึง Yeah, how? กับความคิดแต่ How? What do these wolves do? หมาป่าพวกนี้จะทำอะไรครับ เปลี่ยนความจริง บิดเบือนความจริง ความจริง How? บิดเบือนความจริงยังไง The verse 30, the answer is in verse 30. มันอยู่ใน30อะครับ ชักชวนให้คนอื่นหลงไป How? ชักชวนให้คนอื่นหลงไป อย่างไร อย่าง ยังไง เทศนาและสอนเทศนาและสอน ไม่ Exactly. เกินความจริงนะ Speaking. Right? Speaking. คือการพูด Tesna and so on is what? เทศนาและสั่งสอน It's by talking. คือการพูดคุย Right? Talking. มันไม่มีในข้อมูลผีนี่หว่า What does it say? มีไหม29 30 31มันไม่มีประโยชน์ จ นะ ริงนะ That's it. มันมีแค่นั้นเองบิดเบือนความจริงเพื่อจะดึงเราสาวกให้ติดตามตรงไปไม่เคยเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงหาไม่เจอแต่ก็ยังงงอยู่ทำไมหาไม่เจอเพราะมันไม่มี ไม่มี Speaking perverse things. นะก็คือการพูดนะมันมีคำว่าพูดอยู่นะในเวอร์ชันภาษาอังกฤษก็คือมีการพูดอยู่ So wolves will come to Yeah, destroy the sheep. หมูป่าหมูป่าหมูป่า รอด หมาป่า 3 ตัว หมูป่าหมาป่ามันจะมา Okay? And they will speak และมันก็จะพูด to destroy the flock. นะเพื่อทำลายฝูงแกะ Now, how do you deal with this situation? และ How เรา does the จะ church deal จัด with it? การคิดจะจัดการกับเรื่องนี้ได้อย่างไร ระวัง Church discipline. นะนั่นคือการลงวินัยในคริสตจักรนั่นเองคือวินัยในคริสตจักร Something has to be done about the wolves. นะบางอย่างจำเป็นจะต้องจัดการก็คือบางต้องทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับหมาป่า Something the church leaders have to do something ผู้ about นำใน it. คริสตจักรจำเป็นจะต้องทำบางอย่าง That's what church discipline นั่น is. แหละคือเรียกว่าการลงวินัยในคริสตจักร It's not an easy thing. มันไม่ใช่เรื่องง่าย It's a serious thing. นะเป็นเรื่องที่จริงจัง But you see that Paul telling that. นะเราเห็นถึงเปาโลพูดถึงเรื่องนี้ Paul is telling the elders, เปาโลบอกกับผู้นำ take it seriously. จริงจังกับมัน People are going to attack the flock, ผู้คนจะมาโจมตีฝูงแกะ right? And you have to be aware of that. และเราจำเป็นจะต้องเฝ้าระวังนะครับ You can read it later, 1 Peter 5:8. 1 เปโตรบทที่5ข้อที่8ครับไปอ่านที่บ้านนะ It says Satan 1 เปโตรบทที่5ข้อที่8บอกว่าซาตานนั้น is going around เดินวนเวียนอยู่ like a roaring lion, เป็นเหมือนกับสิงโตที่คำราม seeking whom he may devour. มองหาผู้คนเพื่อจะทำลาย You know, the wolf may not know he's a wolf. นะครับ
the wolf may not know he's a wolf. หมาป่ารู้ว่า Maybe the wolf may โอ not เค know. หมาป่าอาจจะไม่รู้นะว่ามันเป็นอะไรใครเป็นหมาป่าอาจจะแยกไม่ออกอ่ะ No, the wolf หมา may ป่า not บาง know. ทีมันก็ไม่รู้ว่าตัวเป็นหมาป่า หมาป่าไม่รู้บางทีตัวมันเองเป็นหมาป่าโอเค Wolf might think that the wolf is serving God, นะหมาป่าอาจจะคิดว่าตัวเองรับใช้พระเจ้าอยู่ like the Pharisees. เหมือนพวกฟาริสี They were wrong. They were นะมัน destroying ผิด people. Okay, เขาทำลายผู้คน all right, นะครับ good. Now, this is very important. นะเป็นอะไรที่สำคัญครับ What is church discipline? อะไรคือการลงวินัยในคริสตจักร What is church discipline? อะไรคือการลงวินัยในคริสตจักร It is not punishment. ไม่ใช่การลงโทษ Okay, it's not punishment, ไม่ใช่การลงโทษ but it is correction and training. แต่เป็นการเตือนตักเตือนและฝึกฝน What is church discipline? นะอะไรคือการลงวินัยในคริสตจักร It is not punishment, มันไม่ใช่การลงโทษ but it's correction and discipline. แต่เป็นการตักเตือนว่ากล่าว และเป็นการฝึกวินัย Church discipline is redemptive. การลงวินัยในคริสตจักรเป็นการไถ่ Yeah, it is for redemption. นะมีไว้สำหรับการไถ่ It's redemptive. นะซื้อกลับมานั่นเอง So whatever the church leaders did to the wolf, the purpose was for that wolf to get saved or get right with นะ God. เมื่ออะไรก็ตามที่เป้าหมายที่ผู้นำในคริสตจักรลงวินัยสำหรับบาดาหมาป่าก็เพื่อที่หมาป่านั้นจะได้รับความรอด Can you take a look up this, please? Okay. Now, here's the next question. คำถามถัดไป Who is the main discipliner in the church? ใครเป็นคนที่ลงวินัยหลักในคริสตจักร Huh? Yeah, good. That's always the correct answer. นะตอบพระเจ้าก็ตอบถูกทุกข้อ ถามอะไรไปก็ตอบพระเจ้าไม่ถูกหมดอ่ะ Good. Yes. ถามอะไรไปก็ตอบพระเจ้า On our side, นะในส่วนของเรา it's the pastor คือศิษยาภิบาล and the staff. และสตาฟ Okay, the pastor and the staff. ศิษยาภิบาลและก็สตาฟ Okay. And the pastor must be careful he is getting it from God's heart. ศิษยาภิบาลจำเป็นจะต้องให้แน่ใจว่าไปเอาหัวใจของพระเจ้ามา Right? That's very important. So that's why you said God, and that's true. นะเป็นพระเจ้าก็จริงอะครับถูกแล้ว So, but it flows out through the pastor and the staff. สุดท้ายก็ต้องตกไปที่บรรดาศิษยาภิบาลแล้วก็บรรดาผู้นำนั่นแหละครับ So the staff need to take their guidance from the leadership. นะศิษยาภิบาลจำเป็นจะต้องมีการนำนะครับหรือการชี้นำจากบรรดาผู้นำด้วย Okay. And there is accountability within the leadership also. และมันต้องมีการกล่าวรายงานท่ามกลางบรรดาผู้นำ Okay. Now what we're going to do is และสิ่งที่เราจะทำก็ we're คื going อ to look at the examples. แล้วมาดูตัวอย่างกัน Exodus. อพยพครับ Sorry, 1 Corinthians. 1 โครินธ์ครับ It's an EX. EX 1 โครินธ์ครับ Chapter 5. 1 โครินธ์บทที่ 5Okay, verses 2 to 8. 1 โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 2 ถึงข้อที่ 8 และพวกท่านยังพยองท่านน่าจะโศกเศร้าเสียใจและเลิกคบคนนั้น และเลิกคบคนที่ทำเช่นนั้นไม่ใช่หรือและใจของข้าพเจ้าไม่ได้อยู่ด้วยแต่ใจของข้าพเจ้าก็อยู่กับท่านและข้าพเจ้าได้ตัดสินคนนี้ทำอย่างนั้นเสมือนว่าข้าพเจ้าได้อยู่ด้วยเมื่อท่านประชุมกันในพระนามพระเยซูเจ้าของเราและใจของข้าพเจ้าอยู่ร่วมกับท่านด้วยพร้อมทั้งฤทธิ์อำนาจของพระเยซูเจ้าของเราจงมอบคนนั้นไว้กับซาตานเพื่อวิสัยบาปของเขาจะถูกทำลายและจิตวิญญาณของเขาจะรอดได้ในวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้า Sorry. Yeah, verse 1. ข้อที่ 1 ครับ มีข่าวแจ้งว่าในพวกท่านมีการผิดศีลธรรมทางเพศชนิดที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นแม้แต่ในหมู่คนต่างศาสนาก็คือคนหนึ่งเอาภรรยาของบิดามาเป็นภรรยาของตน Okay, so that's the problem. นั่นคือปัญหานะครับ Right. So what was the sin? เพราะฉะนั้นอะไรคือความบาปที่นี่ ผิดศีลธรรมทางเพศลงไปดี Yeah. เอา How? ภรรยา เอาภรรยา ภรรยา อื่น
ของบิดา his own father, และภรรยาของบิดา right? And he was boasting about it. แล้วก็อวดในเรื่องนี้ด้วย And he was boasting about it. แล้วคนนี้เขาอวดในเรื่องนี้ด้วย It's not like he fell into sin and ไม่ใช่ he ล้ was มลงใน wrong, ความบาปและทำผิดไม่ใช่ but he was boasting about แต่ it. อวดด้วยว่าตัวเองเอาภรรยาของบิดามาเป็นภรรยาตัวเอง So what was the discipline that was เพราะฉะนั้น commanded? การลงวินัยที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ พูด Yeah, and what else? It was more อะไร than อีก that. ครับมันมีมากกว่านั้นครับ ไล่ ไม่ออกไม่ออกไปขับไล่ทุกขับไล่ออกไป Right? Go outside the church. ออกไปนอกคริสตจักร Right? Outside the church. For what was the reason? อะไร What was คือ the เหตุผล purpose? เป้าหมายคืออะไรครับ เพื่อให้จิตวิญญาณของเขาเนี่ยได้รับความรอด But แล้วก็มอบตรงนั้นให้กับซาตานนะ นั้นเนื้อหนังสามารถถูกทำลาย and it looks very strong. I mean, และมัน Paul ดูเหมือนรุนแรงมาก delivers such a one to Satan นะมอบคนนั้นไว้กับซาตาน for destruction, เพื่อทำลาย right? Because he's living in that sin เพราะเขาใช้ชีวิตในความบาปนั้น and he's justifying it, แล้วเขาก็แก้ตัว right? And so he's saying destruction, เพราะฉะนั้น so ที่นี่ that บอกว่าให้ his flesh ทำลาย can be destroyed เพื่อที่เนื้อหนังจะได้ถูกทำลาย and his spirit can be saved. และวิญญาณสามารถได้รับความรอด Okay. นะ Now, ครับ who was saying that? ใครเป็นคนพูดประโยคนี้ เปาโล Paul. เปาโลครั Who บ was he speaking it to? เปาโลพูดกับใครครับ To the มาชิกในคริ to สต the จักร church. สมาชิกในคริสตจักรครับ And you notice in verse 4 he speaks in the name of the Lord Jesus เนื้อ Christ. ข้อที่4เขาพูดในพระนามของพระเยซูคริสต์ Right? ใช่ไหมครับ Like, with a lot of authority, he ซึ่ง speaks. เต็มไปด้วยสิทธิอำนาจมากมาย Okay. Now, turn to 2 Corinthians เปิดที่2โครินธ์ครับ chapter 2. บทที่ You know what the church actually did, what he said, 2และจริงๆแล้วคริสตจักรนั้นก็ทำในสิ่งที่เปาโลพูดไว้นะครับ okay, to that man. ต่อคนคนนั้น That man. Okay, and in 2 Corinthians และใน2โครินธ์นั้น chapter 2, บทที่ verse 6 and 7. 2ข้อที่6และข้อที่7 2 โครินธ์บทที่ 2 ข้อที่ 6 และ 7 บอกเอาไว้ดังนี้ว่า โทษทันที่เขาได้รับจากคนส่วนใหญ่นั้นก็เพียงพอแล้ว พวกท่านน่าจะให้อภัยและปลอบโยนเขาดีกว่า เพื่อเขาจะได้ไม่ทุกข์โศกเกินเหตุ So it's speaking of that same man, เนี่ยเปาโลพูดถึงกับคนคนเดียวกันนั่นแหละ that man คนคนนั้นแหละ who was cast out ที่ or ถูก disciplined. ที่โดนลงวินัย He repented. เขากลับใจ He forsook that sin. นะเขาไม่ทำบาปนั้น And ก็ละทิ้งบาปนั้น yeah, and Paul said, และเปาโลบอกว่า hey, you have to receive him now. ท่านจะต้องรับเขามา You have to comfort him. ต้องปลอบโยนเขา You have to love him. ต้องรักเขา Because that's the purpose of church เพราะ discipline. นั่นคือเป้าหมายของการลงวินัยในคริสตจักร It's not to cast them out and be ไม่ใช่ destroyed การ and never come back. ผลักเขาเพื่อทำลายเขาและไม่ให้เขากลับมาเลย But it's actually for them to see God and come back. แต่ And when they มี come ไว้ back, right? เพื่อให้เขานั้นกลับใจและไปหาพระเจ้า Right? It's amazing. และเป็นอะไรที่อัศจรรย์ครับ Comfort them. ปลอบโยนเขาดีกว่า Right? So that you see, when you compare those two portions, you see church discipline. นะเราเห็นถึงการลงวินัยในคริสตจักรในสองบริบทนั้น And so we have to understand เรานั้นจำเป็นจะต้องเข้าใจ the contexts บริบท in which such discipline was ว่า enforced. การลงวินัยต้องทำใช้งานยังไง Okay? นะครับ Very important. เป็นอะไรที่สำคัญ This man was living and boasting นะผู้ชายคนนี้ใช้ชีวิตแล้วก็อวดอ้างด้วย in the church ในคริสตจักร about that sin. เกี่ยวกับความบาปที่ตัวเองท That is the context. ำและนั่นคือบริบทนะครับใน1โครินธ์2โครินธ์ Remember I said in the beginning, we have to think about church discipline biblically. นะเราจำเป็นจริงๆที่จะต้องเข้าใจว่าการลงวินัยนั้นตามแบบอย่างของพระคัมภีร์คืออะไร We can't be like taking a stick and walking around the church and just whacking people คือ every เรา time we ไม่ think สา they did มารถ something wrong. เราไม่สามารถถือไม้หวายอะครับไปไล่ตีผู้คนในคริสตจักรทุกครั้งที่เขาทำผิดได้นะ Something they did wrong. ทำผิดปุ๊บเอาไม้หวายมาตีเล่นอะไรอย่างงี้ไม่ใช่เราไม่ได้ทำอย่างนั้นนะนั่นไม่ใช่เรียกว่าการลงวินัย Next, 1 Thessalonians. 1เทสโลนิกาบทที่31 เท
เทสโลนิกาบทที่3Mr. Verse. ข้อที่ chapter 5 ไหม It says, still treat him as a brother. Okay. Okay. Sorry. 2 Thessalonians 3. 2 เทสโลนิกาบทที่3ครับโทษทีครับ Okay, so this is the second example, okay? นี่คือตัวอย่างที่2นะครับ First example was 1 Corinthians 5. ตัวอย่างแรกใน1โครินธ์บทที่ Second example is 2 Thessalonians 5ตัวอย่างที่2อยู่ใน2เทสโลนิกา chapter 3, บทที่ verses 14 and 15. ข้อที่14 15เสียงเปลี่ยนเสียงเปลี่ยน2เทสโลนิกาบทที่3ข้อที่14 15ครับ ผู้ใดไม่เชื่อฟังคำสั่งสอนของเราในจดหมายนี้จงเพ่งเล็งเขาอย่าไปคบหาด้วยเพื่อเขาจะได้ละอายแก่ใจกระนั้นก็อย่าถือว่าเขาเป็นศัตรูแต่จงเตือนสติเขาฉันพี่น้อง Okay, so what is the context of the church discipline? นะบริบทของเรื่องการลงวินัยในคริสตจักรที่นี่คืออะไร อย่าไปคบหาเขา Yeah, but that is what he tells them to do. But นั่นคือสิ่งที่เปาโลบอกให้ทำอะครับ แต่ว่า ไม่เชื่อฟังคำสั่งสอนของไม่เชื่อ in this letter, yeah, ในจดหมายนี้นะ yeah. So not listening to the teachings of Paul. นะพูดง่ายๆคนที่ต้องลงวินัยคือบุคคลที่ไม่ฟังคำสั่งสอนของเปาโลในจดหมายฉบับนี้ Not just opinion, but the teachings. ไม่ใช่แค่ข้อคิดเห็นของเปาโลนะ แต่เป็นหลักคำสอนที่อยู่ในจดหมายฉบับนี้ Right. So that's the specific context. He's written something. He's told the church that there are people who are teaching wrongly about the rapture and the Antichrist. Here's what I've taught you. If somebody doesn't listen to me, then take a note of it. ก็คือที่นี่บริบทก็คือครับมันมีคนสอนผิดเกี่ยวกับเรื่องของ rapture ใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องของวันสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเปาโลก็เขียนจดหมายฉบับนี้ไปเพื่อสอนเขาเปาโลบอกว่านี่คือสิ่งที่เราสอนและถ้าใครก็ตามที่อ่านจดหมายฉบับนี้และไม่ได้เชื่อฟังในสิ่งที่เราสอนแล้วก็วินัยที่เราต้องใช้กับเขาคืออย่าไปคบหาด้วย Take a note of him. นะอย่าไปคบหาด้วย Don't associate with him. อย่าไปมีสังคมกับเขาจงเพ่งเล็งเขาง่ายๆอย่างที่แรกก็คือเพ่งเล็งเขาไว้อย่างที่2ก็ไม่คบหา But verse 15. แต่ในข้อที่Don't treat him as an enemy. 15แต่ถึงทำอย่างนั้นก็อย่าให้คิดว่าเขานั้นเป็นศัตรูของเรา And 4. แต่อย่างที่3สุด Keep ท้าย admonishing him as a brother. เตือนสติ Challenge him. เขานะครับเตือนสติเขาเหมือนว่าเขานั้นเป็นพี่น้อง You see that's very important. The 4 parts to that. นะมันมี4อย่างด้วยกันนะวินัยที่ลงต่อคนที่ไม่ฟังคำเตือนในจดหมายฉบับนี้มีอยู่4อย่างอย่างแรกคือเพ่งเล็งเขาเอาไว้ Don't associate with him. อย่างที่2คือไม่ต้องไปมีสังคมคบค้าสมาคม Don't fellowship with พูด him. ง่ายอย่าคบค้าสมาคมคืออย่าสามัคคีธรรมด้วย Right? Don't treat him like an enemy. และอย่างที่3ก็คืออย่าคิดว่าเขาเป็นศัตรูของเรา But keep challenging him as a brother. นะแต่เตือนสติและท้าทายเขาเหมือนว่าเป็นพี่น้องของเราต่อไป Hey, come on, listen to what Paul said. นะฟังในสิ่งที่เปาโลพูดเถอะเขียนเถอะ Okay? Again, so second example, นั้นตัวอย่างที่2ครับ context was a person who goes directly against the teachings of Paul. นะบริบทที่2ตัวอย่างที่2นะเป็นเรื่องราวการลงวินัยของกลุ่มคนที่ไม่เชื่อฟังหรือต่อต้านคำสอนของเปาโลในพระธรรม2ทิโมธีที่โซโลนิกา Titus ทิตัสครับ Titus 3, ทิตัสบทที่ 10. 3บทข้อที่10
ทิตัสบทที่3ข้อที่10 and 11. ด้วยจงตักเตือนคนที่ก่อให้เกิดความแตกแยกครั้งหนึ่งก่อนแล้วจึงตักเตือนซ้ำเป็นครั้งที่2หลังจากนั้นก็ให้เลิกเกี่ยวข้องกับเขาท่านแน่ใจได้ว่าคนแบบนี้เป็นคนนอกลูกนอกทางและบาปหนาการกระทำของเขาพิพากษาตัวของเขา Very clear, right? นะเป็นอะไรที่ชัดเจนนะครับ What's the context? บริบทตอนนี้เนื้อหาที่นี่คือเรื่องอะไรเอ่ย ตักเตือนคนที่สร้างความร้าวฉาน Okay, that's important. นะ A เป็นอะไรที่ person, สำคัญ a นะครับ factitious man. คือคนที่ก่อให้เกิดความแตกแยก Okay, this person is causing factions in the church. คนนี้เนื้อหาสาระตอนนี้ก็คือคนนี้นั้นก่อให้เกิดความแตกแยกขึ้นในคริสตจักร Right? He's forming groups. นะสร้างกลุ่มของตัวเองขึ้นมา Right? This is X group. นะ X group. เป็นเหมือนกลุ่มของเอก Ryan's group. กลุ่มของไลอัน Right? He's talking like that. นะเปาโลพูดกับคนแบบนี้ Hey, you notice? You go to no and see. แล้วไปหาหนองแล้วบอกว่า Hey, you notice that? รู้อะไรไหม You notice that he talks to Ryan Yi more than she Kui- talks to Egg. ยี่คุยกับไลอันมากกว่ายี่คุยกับเอกอีกนะ And he's like, "Oh, what are you talking about? แล้วคุยถึงเรื่องอะไรเนี่ย How in the world would you even know that? รู้ได้ยังไงหรอ How would you know that? คุณรู้ได้ยังไงอ่ะ You have no idea คุณไม่รู้ด้วยซ้ how much he talks with anybody in the ำ church. ยี่คุยกับคนในคริสตจักรมากน้อยแค่ไหนคุณรู้หรอ How would you know? You would have to see her life คุณต้อง every เห็น day, ชีวิตของยี่ทุกๆวันต่างหาก 168 hours a นะ week. 168 ชั่วโมงเลยถึง You จะพูดอ know ย่างนั้น who ได้ she's talking to ใครคุยกับใคร to make that statement. นะเพื่อที่จะพูดประโยคนั้นได้นะครับ Faction. So, Na and tong this mi person contest is din. doing it actively in the church. คนนี้ทำอย่างนี้ในคริสตจักรอย่าง Uh, กระตือรือร้น yeah. Why did she get support? ทำไมสีได้เงินสนับสนุน And I didn't get it. แล้วผมไม่ได้รับล่ะ Maybe he's in that group. บางทีสีอาจจะอยู่ในกลุ่มคนนั้นก็ได้ So this person is not just having problems with people. He's literally forming groups in the เพราะ church. ฉะนั้นคนนี้ในบริบทตรงนี้ไม่ใช่ว่าเขามีปัญหากับคนในคริสตจักรไม่ใช่ แต่เขาพยายามสร้างกลุ่มของตัวเองขึ้นมาในคริสตจักร You understand? Church will always have problems. คริสตจักรมีปัญหาเสมอแหละ Like this person will not like that คนนั้น person, เป็น that นู้น person คน will นี้ not like. มีปัญหาเสมออยู่แล้ว That's understand. มันคือเรื่องเข้าใจได้ This person แต่คนนี้ in Titus, ในพระธรรมจิตัส he's forming groups. เขา In สร้าง the church. กลุ่มคนขึ้นมาในคริสตจักร It's very serious. อย่างจริงจัง So what Paul is telling Titus, และสิ่งที่เปาโลบอกกับทิตัสก็คือ okay, you recognize the man who's doing that. ตระหนักให้ได้ว่าใครทำอย่างนั้น Okay, how many warnings? มีคำเตือนกี่อย่างครับ First warning, 1 คำเตือนก็คือ second warning, คำเตือนที่ and then 2 จากนั้น don't associate. Yeah. เลิกเกี่ยวข้องได้ เป็น2 ครั้งก่อน Because you know what inside, something's wrong inside. เพราะว่ารู้อยู่ว่าคนนั้นมีบางอย่างผิดปกติข้างใน Something's wrong inside. มันมีบางอย่างที่ผิดปกติ Like he's not receiving love from เขา God. ไม่ได้รับความรักจากพระเจ้า To come into the church and cause divisions in theใน church การ is not a normal ใน thing. การมาในคริสตจักรและก่อให้เกิดการแตกแยกในคริสตจักรไม่ใช่เรื่องปกติ Right? If you want to have a church, go ahead, go plant the church and คือ be ถ้าอยาก a มีคริ pastor. สตจักรเป็นของตัวเองก็ไปก่อตั้งคริสตจักรและเป็นศิษย์แบนที่คริสตจักรนั้นก็คือเรื่องจบ Coming into the churchแต่การมาในคริสต causing จักร division. และก่อให้เกิดการแตกแยกในคริสตจักรนั้น It's a very negative thing. เป็นอะไรที่แย่มากในเชิงลบครับ So what I would do, like สิ่งที่ทำ let's say after 2 years, เอายกตัวอย่างอีก2 ปีข้างหน้า we find a man who's doing that, เราพบว่ามีคน1 คนในคริสตจักรเราทำอย่างนั้น and he doesn't speak English. แล้วก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษ So I might ask Noel and say, ผม No, อาจจะบอกน้องว่าน้อง can you do me a favor? น้องทำอะไร1 อย่างได้ไหม Can you make an appointment with that น้อง person? ไปนัดเจอผู้ชายคนนั้นหน่อย Have dinner with him. ไปกินข้าวกับเขานะน้อง Just comfort him, และปลอบใจเขาหน่อย but just talk to him and say that he shouldn't stop doing it. แต่คุยกับเขาตรงๆว่าเฮ้ยเขาควรจะหยุดพฤติกรรมแบบนี้ He should not be dividing people. ไม่ควรจะทำให้ผู้คนแตกแยกกันเป็นกลุ่ม That would be church discipline, ๆนั่นเรียกว่าการลงวินัยในคริสตจักร right? And then we'll be looking
แล้วเราก็จะมองดู and see what happens in the next 2 months. แล้วดูว่าอีก2 เดือนข้างหน้าพฤติกรรมเขาเป็นยังไงต่อไป Is there more division that's being นะมันมีการแตกแยกเพิ่มขึ้นไหมในคริสตจักร so that's the context there. นะบริบทมันเป็นอย่างนี้ครับ Okay. Yeah. Okay. 3 John. 3 ยอห์นครับ This is number 4, right? 3 ยอห์นนี่4แล้วใช่ไหมหัวข้อที่4นะ3 ยอห์นครับ Verses 9 and 10. 3 ยอห์น9 10ครับ1 ยอห์น2 ยอห์น3 ยอห์น Okay, but 3 ยอห์นครับ ที่เดินสอง Gaius ข้าพเจ้าได้เขียนถึงคริสตจักรแต่ดีโอเตรเฟสผู้ชอบเป็นใหญ่เป็นโตไม่ยอมรับสิทธิอำนาจของเราดังนั้นหากข้าพเจ้ามาข้าพเจ้าจะชี้ให้เห็นถึงสิ่งที่เขาได้ทำคือนินทาว่าร้ายเราเท่านั้นยังไม่พอเขายังไม่ต้อนรับพวกพี่น้องซ้ำยังห้ามคนที่อยาก ไม่ตายแน่ ห้ามคนที่อยากต้อนรับและไล่คนนั้นออกจากคริสตจักรด้วย wow. ยังตื่นกันอยู่ยังตั้งใจฟัง ตั้งใจอยู่ครับ John, ยอห์น you know, he's writing to this church. นะเขียนถึงจดหมายเขียนจดหมายถึงเขียนถึงจดหมาย And so there's a guy there, Diotrephes. นั้นมีผู้ชาย1 คนที่ชื่อดิโอเทรฟัส And the way John, and imagine, จินตนาการ he's sending this, it's a letter. คือมันเป็นจดหมายนะนี่เนี่ย3 ยอห์นคือจดหมาย1 ฉบับ Okay, so it's not like the Bible, it's a letter. มันไม่ใช่เป็นพระคัมภีร์นะครับนี่คือจดหมาย So imagine the whole church gathered จินตนาการว่าคริสตจักรทุกกลุ่มมารวมตัวกัน and someone's reading it. และเปิดจดหมายฉบับนี้ออก And they come to verse. และมาถึงข้อที่ I wrote 9 ข้าพ something เจ้าเขียนถึง to the church, คริสตจักร but แต่ Diotrephes, ดิโอเทรฟัส he's sitting right in นั่ง front อยู่ข้างหน้าสุดสมมุติ who loves to be first ผู้ among ชอบเป็น men, ใหญ่เป็นโต does not accept what we say. ไม่ยอมรับสิทธิอำนาจของเรา You understand? เข้าใจใช่ไหมครับนี่เขาเรียกว่าการลงวินัยในคริส That's ตจั why กร I said church discipline is uncomfortable, เพราะฉะนั้นผมถึงได้บอกไงการลงวินัยมันไม่สะดวกสบายใจนะครับ but it's necessary. แต่มันจำเป็น So John is rebuking Well, Diotrephes จอห์น publicly, ตักเตือนว่ากล่าวอย่างเป็นทางการสาธารณะ because ต่อ what หน้า he's ผู้คน doing is publicly. นะเพราะว่าเขาดิโอเทรฟัสก็ทำสิ่งนี้ต่อหน้าผู้คน But he says very strongly, และอย่างรุนแรงด้วย if I come, ถ้าข้าพเจ้ามา I will call attention to these things ข้าจะชี้ให้เห็นว่าเขาทำอะไรไป because of this stuff. เพราะเนื่องจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ So here again you see John เห็นไหมครับเห็นยอห์นไหม dealing with the problem. นะจัดการถึงปัญหา He's dealing with the problem. He says, Diotrephes, ดิโอเทรฟัส he's putting bad words in John's mouth and he's not receiving people who John sends. นะก็คือได้นินทาว่าร้ายยอห์นด้วยซ้ำไปแล้วก็ไม่ยอมรับคนที่ยอห์นส่งมาหาด้วยซ้ำไป Right? You see, that's the context. นั่นคือบริบทในการลงวินัยในตอนนี้ And so Paul and John is being very serious. นะยอห์นก็จริงจังกับเรื่องนี้นะครับ Romans โรมครับ 16. 16Romans 16. โรมบทที่ 17. ข้อที่ พี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าขอให้ท่านระวังบรรดาผู้ที่เป็นเหตุให้เกิดความแตกแยกและเป็นเหตุให้พวกท่านสะดุดซึ่งขัดกับหลักคำสอนที่ท่านเรียนรู้มาจงหลีกห่างจากคนพวกนั้น Okay, very clear again, right? 17ชัดเจนนะครับที่นี่ Mark those who are causing division, ระวังบรรดาผู้ที่ก่อให้เกิดการแตกแยก contrary to the teaching. ขัดกับหลักคำสอนที่ท่านได้เรียนรู้มา So the leaders are teaching one thing, นะผู้นำได้สอนบางอย่าง
Yeah, leaders are teaching one thing, and there's a group that's teaching something else. นะผู้นำสอนหนึ่งอย่างก็ยังมีกลุ่มคนที่สอนอีกอย่างหนึ่ง And that's causing division in และ the มันก่อ church. ให้เกิดการแตกแยกในคริสตจักร That's a problem. It's a และเป็น big ปัญหา problem. แน่นอนครับ So Paul says, และเปาโลบอกว่า mark them, ระวังพวกเขาไว้ mark them, ระวัง and ไว้ stay away from them. และอยู่ห่างจากพวกเขา If people are teaching people in the church and the people are stumbling, you've got to deal with it. คือถ้าคนหนึ่งคนสอนอะไรในคริสตจักรและผู้คนเกิดการสะดุดเราจำเป็นจะต้องระมัด The ระวัง leadership has to. You can't just sit down there and watch that happen. ผู้นำไม่สามารถนั่งลงแล้วก็นั่งมองอยู่เฉยๆได้ You cannot. You have to do what God has asked. จำเป็นจะต้องทำในสิ่งที่พระเจ้าบอกให้ทำ Second Thessalonians. 2 เทสาโลนิกา We already saw that. Okay, so Okay, okay. good. So we saw many examples. เราเห็นตัวอย่างเยอะแล้วเนาะ Okay, good. Okay, so we'll say this. We'll take a 5-minute break and we'll come back. Okay. 5 นาทีเบรกครับ I'm แล้วเดี๋ยวกลับ going มา to say this though. เดี๋ยวตอนนี้ก่อน Okay, so there is a time to confront people. มันมีช่วงเวลาที่ต้องเรียกอะไรนะ Confront. You have to speak. คือมันต้องมีช่วงเวลาที่เราต้องพูดแบบตรงๆกับคน Right. And the Bible describes และพระคัมภีร์ก็ when to do that, อธิบายว่าจะให้พูดกันตรงๆตอนไหน why to do that, ทำไมต้องทำอย่างนั้น and how to do that. และทำได้อย่างไร Right? And we should deal with it. และเราต้องจัดการกับเรื่องนี้ครับ Okay, let's take a 5-minute break เบรก 5 นาทีปิดแอร์1 ตัว and we'll come back. แล้วเดี๋ยวกลับมา Yeah. ไม่มา Okay, hold on. ไม่มี รับสีหรอ ไม่ติดนะไม่ติดนะไอรันไปเรื่อย หนาวมากเลยนะหน้าเช้าเนี่ย ๆไอ้นี่หนาวอุ๊ยเสียงเข้า Can we pause it? พอจริงเลยก็ไม่รู้มันดับได้อย่างเดียวขอโทษสำหรับคนฟังครับเอาไม่ว่าเลย ใช่ไฟไม่มาอะไรย้อนแล้วไม่รู้กลับบ้าน ไม่ต้องกลัวมันเพิ่งมานะเมื่อกี้เขาโทรบอกพี่พี่ลืมเปิดหรือเปล่า ตัวนึง ไม่ใช่แล้วถ้าสมมติว่าไฟที่บ้านอ่ะ ตัวนึง ถ้าไฟดับปุ๊บขัดเอาไม่ติด แล้วพอเราเปิดใหม่ ก็เปิดพอไฟไม่ได้ต้องการขัดเอาตัวใหม่ เราไม่รับ คือบอก คือมันจะแบบตื่นล้นทำทันทีทันใดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า ต้องทิ้งช่วงสัก5 นาที 10 นาทีถึงจะเคลื่อนไหวทำอะไรสักเรื่องนึง ต้องลงเปลี่ยนเอาใหม่ต้องไปติด มองอะไรไง แล้วมันปิดตัวนั้นแทนที่ปิดตัว ตั้งใจให้โดนพี่เอกดี โดนเบาเลยอย่างว่า อยู่หัวเราเลยไปดูนัวเวลาใช่ไหมนี่ถ้าบอกให้ไปเนี่ยถึงที่นี่5 นาที เดี๋ยวพอไปเองก็ต้องเย็นข้างนอกร้อนเหรอที่บ้านร้อนหรอ แต่ว่าถ้าลงกลับบ้านไปดับ ให้มันดับใช่ไหมที่นี่บอกตรงถึงขั้นก็จะดีกันเลยแอร์ทำความสะอาดได้ดีมากเลยทำงานได้ดีมากเลยแม่แป๊วเบรก5 นาทีนะครับแม่แป๊วดูหน้าผมไปก่อนแล้วกันนะไม่มีใครฟังเพราะไม่ได้ออนไลน์ให้แค่อัดบันทึกเฉยๆทดสอบก่อนเดี๋ยวแม่แป๊วก็ต้องฟังอยู่ดีแม่แป๊วดูหน้ารุ่นนะเดี๋ยวหมุนกล้องให้เย็นมันอยู่อย่างนี้มันอยู่อย่างนี้1 2 3 4 5 7 8 9 10
11 12 13 14 15ดีเลย์15 วิดีเลย์15 วิวนกลับไปตรงนู้น There's no one to rest. He can rest on the third floor. รวมจับพับเปล่า Hands up. แพ้นอนแพ้ This room. นอนอยู่ You can ไม่มี sleep. ที่นอนเพราะว่าที่นอนโดนหนอนกัด He can sleep on the ground. นอนพื้นได้เปล่าไปนอนในชั้น2ห้องนอนวานไปดูน้องให้ด้วยแบบถ้าน้องตื่นแล้วก็ ตื่นแล้วแต่เขาจะนอน2 ชั่วโมงตื่นมาฉี่ เหรอน่วมเล่นกับน้องไปจบหาหนังสือหาลบ จะพักผมไปเล่นอีก Why not? นอนบอกเดี๋ยวบอกเขานอนเดี๋ยว ห้อง เขา นี้ นอ นะ น ห้องนี้ Okay. อย่าเพิ่งปิดมาสเตอร์ครบแล้วเหรอ พอนขนมกันนมน้อง 5 นาทีเลย ยังไม่ครบปิดมาสเตอร์ I gotta finish. I gotta watch. ต้องเขาต้องจบแล้วพี่ต้องกลับโอเคไหม อ๋อ ต้องจบแล้วพี่ บ ต้อ อง ก กลับ ว่าหน่อย พอน แล้วหลัง ขนมกันนมน้องอยู่ไหน เขากินแล้วแต่เขาจะขึ้นไปกินข้างบนไม่ได้ ทำไม ห้องนอนเลย ฮะน้องถูกลากเหรอ ไม่ น้องอยู่แบบนี้ในห้องเดี๋ยว4 โมงบอกอาม่าไปมาแล้วเดี๋ยว4 โมงครึ่งที่ No เวลา one is there. ตอนนี้พี่อยู่ในชั้นเรียนอยู่นะจ้าโอเคนะสวัสดีจ้าจ้า Roger. Second floor. Okay. มาเร็ว0.2เร็ว So now we just finished the เราเพิ่งจบ examples of ตัวอย่างของ some church discipline in นะ the ของเรื่ Bible. องของการลงวินัยในคริสตจักรนะครับ Okay. And you can actually see, the New Testament is full of it. นะพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่ก็เต็มไปในเรื่องพวกนี้แหละ There's many examples. นะมีตัวอย่างเยอะแยะมากมาย So we need to study it. นะเราจำเป็นจะต้องศึกษา ไปนั่งบ้านเลย We need to understand. เราจำเป็นจะต้องเข้าใจให้แม่แพลวได้เห็นบรรยากาศเด็กเรียนดีกว่าสนุกดี Actually, this is your voice. But just check if the. เซเว่นเข้ามา เขาดี อุ้ยเครื่องอย่างเงี้ย ไม่รู้ไงไม่ได้เห็นหน้าตัวเองก็เลยเล่นไปเรื่อยเลย มันมองไม่เห็นมันเห็นแค่คิ้ว พรไปไหนมานั่งนี่ดิมาบังแอร์ไว้ เอาหน้าพี่เอกอย่างเดียวใช่ไหม ครับ พี่เอกอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ พยายามไม่เอาตัวเองเข้ากล้องในช่วงนี้ทุกสัปดาห์ ไม่เอาหน้าเขา เมื่อวานรอบราชการคนผู้ชายปักกล้องกันอยู่ คนที่ดูกล้อง เมื่อกี้เราอยู่ที่2 เทสาโลนิกาแล้วเบรกไปเลยกระทันหันใช่ไหม ไม่เอาครับเพราะตัวอย่างนี้ก็ดูแล้วยก พอ เลิ แล้ ก ว ครั ใช่ บ ไหม ยกเลิกเลยครับ ไม่ได้พรมาย้ายมันอยู่ไม่ได้นะพรเนอะ ใช่มันหนาวมาก แรงอะไม่ไหว เห็นไหม เอาทำไมอ่ะ ผมอุ่นแล้วในตรงเนี้ยไม่มีขมมปิด เดี๋ยวย้ายเดี๋ยวย้าย ว่าตรงเนี้ยแอร์มันลงเรียนจริงตรงเนี้ย มาลงนี้ มันจะมีเขาไม่ลงมันถึงนั่งบัง การส เอ นุ อก เขาก็ไปที่เดียวมาเต็มเลย ตอนแรกหนูนั่งตรงนี้ก็โดนเต็มๆหนูก็เลยต้องขยับมา อ๋อไม่ใช่ตรงนี้เป็นหัวเลย Okay, so we saw examples. นั้นเรามาดูตัวอย่าง Now what we're going to do สิ่งที่เราจะทำตอนนี้ก็คือ is we're going to look at some verses to ดู see ข้อพระคัมภีร์ the heart of a discipliner, นะดูหัวใจของการลงวินัยกัน the heart of the person who's doing it, นะหัวใจของผู้ลงวินัย okay, the heart of the person who is enforcing the discipline. นะหัวใจของผู้ที่บังคับการลงวินัยให้เกิดขึ้น Okay, so for time's sake, นะเพื่อเรื่องของเวลานะครับ I'm going to give you each one a verse. เดี๋ยวให้ข้อคัมภีร์ไปแล้วกันแต่ละคน You open your verse เปิดข้อคัมภีร์เอา and you just read your verse, but go home and read the other person's verses. นะ Just do that. ไปอ่านข้อคัมภีร์ของตัวเองแต่ของคนอื่นก็จดเป็นไปด้วยนะ แต่ของคนอื่นไปอ่านที่บ้าน Okay, so Nika, 1 Peter 4:8. พี่อี1เปโตรบทที่4ข้อที่8 Okay, 1 Peter 4:8. พี่อี1เปโตรบทที่4ข้อที่8 See Proverbs 11:13. สีสุภาษิตบทที่11ข้อที่13
สีสุภาษิตบทที่11ข้อที่13 No, Ephesians 4:32. นองเอเฟซัสบทที่4ข้อที่22 Paul, Ephesians, 32 yeah, 30นองบทที่4ข้อที่32 Paul, Ephesians 6:14. พรเอเฟซัสบทที่6ข้อที่14เอเฟซัสบทที่6ข้อที่14 And Jeremiah 31:34. เยเรมีบทที่31ข้อที่34รูธเยเรมีบทที่31ข้อที่34 Okay, so you're going to start with D. Okay, so just I'll give you 2 minutes to open your verse and keep it, and just listen to the other verses. 2 นาทีนะเปิดข้องผิดตำแหน่งของตัวเองแล้วไปฟังคนอื่นพูดด้วยเปโตรบทที่4ข้อ8เนื้อสิ่งอื่นใดจงรัก One's not done. Okay, so we're going to listen to Yi first, make a comment, and then we look at each of the verses. นะฟังพี่ก่อนแล้วมาคุยกันจากนั้นก็มาดูทีละคนครับเปโตรบทที่4ข้อ8นะคะเนื้อสิ่งอื่นใดจงรักกันอย่างลึกซึ้งเพราะความรักลบความผิดบาปมากมายได้โดยการให้อภัย So, what did we learn there? เราเรียนรู้อะไรในเรื่องนี้ครับ Love what รัก covers a multitude of sins. รักลบล้างความผิดมากมาย It covers. รักลบล้างหรือปกปิด It นะความ covers. รักนั้นปกปิดความบาปมากมาย That is the heart of the discipliner. นั่นคือหัวใจของคนที่ลงวินัยนะครับ He's not going to shame the person. คือไม่ได้ทำให้คนผิดรู้สึกละอาย Right? He is going to cover also, แต่จะปกปิดความบาปให้เขา so that the person will respond to the discipline. เพื่อที่คนคนนั้นจะได้ตอบสนองต่อการลงวินัย Is that okay? นะครับ The heart is very important. หัวใจเป็นอะไรที่สำคัญอย่างมาก Next, C. ต่อไปครับสี ข้อ13คนที่หิวซุกซิบก็เผยความลับแต่คนที่ไว้วางใจได้ยอมเปิดเรื่องไว้ได้ Right. He covers again. Right. สุภาษิตบทที่ Faithful person conceals a matter. สุภาษิตบทที่11 ข้อ3 13 not 30คนที่วางใจรักษาความลับ Yeah. Okay. So he covers a matter. นะก็คือcover คือการปกปิดนะปกปิดเรื่องราวหรือปกปิดปัญหาเอาไว้ Right. Let's say I deal with a certain person a certain way. We don't go and talk about it to others. คือยกตัวอย่างถ้าเราไปคุยรู้เรื่องใครสักคนหนึ่งปัญหาจัดการเรื่องเขาคือเราไม่ได้ออกเรื่องนี้ไปคุยเราไม่ซุบซิบนินทาแต่เราปกปิดเลือกที่จะปกปิดความลับเอาไว้ให้ So when you are doing church discipline, เพราะฉะนั้นเรื่องถ้าเวลาเกี่ยวข้องกับการลงวินัยผู้คนใน that คริสตจักร must be a part of your heart. นั้นควรจะเป็นหัวใจของคุณละ You're covering the ที่มี person. ทำลงไปเพื่อช่วยเขาปกปิดความผิดของเขาไม่เปิดเผยออกมาให้คนอื่นรู้ No. ลองครับ เอเฟซัสบทที่4ข้อที่32นะครับจงเมตตาและสงสารเห็นใจกันและกันให้อภัยต่อกันเหมือนที่พระเจ้าทรงให้อภัยแก่ท่านในพระคริสต์ Forgiveness is very important การให้อภัยเป็นสิ่งที่สำคัญ in church discipline. นะในเรื่องของการลงวินัยในคริสตจักร Because if we don't forgive people, เพราะถ้าเราไม่ให้อภัยผู้คน we will be angry, เราก็จะโกรธ bitter, เราจะขมขื่น and we will do things with the wrong way. เราก็จะทำหลายสิ่งหลายอย่างอย่างผิดพลาด So the heart of the person เพราะฉะนั้นหัวใจของผู้คน or the people involved must Look, haveคน- forgiveness in there. คนที่มีเรื่องของการลงวินัยเข้ามาเกี่ยวข้องมีสิทธิในการลงวินัยจำเป็นจะต้องมีเรื่องของหัวใจนี้ด้วย I think I gave you a wrong verse. จริงๆให้ข้องผิดพรไป You do sound,
just do Psalms 103 verses 14 and 15. ตอนเปิดพระธรรมสดุดีบทที่103ข้อที่14-15สดุดี103ข้อที่14-15สดุดี103ข้อที่14-15พระองค์ทรงทราบโครงร่างของเราพระองค์ทรงระลึกว่าเราเป็นแต่ผงพลีส่วนมนุษย์นั้นวันเวลาของเขาเหมือนหญ้าเขาเจริญขึ้นเหมือนดอกไม้ในทุ่งนา God knows our frame. He knows that we are just but dust. พระเจ้าทรงรู้ว่าพระองค์ทรงสร้างเราอย่างไรพระองค์ทรงรู้ว่าเราเป็นเพียงแค่ดิน Right? Like without God, คือถ้าไม่มีพระเจ้า the only thing we can do is go wrong. สิ่งเดียวที่เราทำได้ก็คือการทำผิดนั่นแหละ Right? It's like God knows we are nothing but พระ dust เจ้า without Him. ทรงรู้ว่าถ้าไม่มีพระองค์เราก็เป็นเพียงแค่ธุลีดิน So we also, เพราะฉะนั้นเรา when we are dealing with the mistakes เมื่อ of เวลา people, ที่เรานั้นจัดการกับข้อผิดพลาดของผู้คน we understand เราก็ that. ต้องเข้าใจความจริงเรื่องนี้ We know He's เราก็รู้ nothing but dust. Like ก็แค่ธุลีดินเหมือนกัน I'm nothing without God. I'm nothing but ก็คือ dust. ถ้าเราไม่มีพระเจ้าเราก็ไม่มีอะไรเหมือนกันเราก็ Without ธุลีดิน God, you will go wrong. ก็คือถ้าไม่มีพระเจ้าคนก็ทำผิดกัน So we keep that in เพราะ mind. ฉะนั้นเราต้องจำไม่ได้เรื่ We องนี้ don't think people are like very เรา strong ไม่ได้คิดว่าผู้คนต้องเข้มแข็งเสมอ and ไป they can do everything by แล้วพวก themselves. เขาจะทำอะไรก็ได้ที่เขาต้องการทำได้ Why เอ would ง you do that? ทำไมคุณต้องทำอย่างนั้นนะ You shouldn't have done คุณไม่ that. ควรทำอย่างนั้นนะ I mean, he's dust. ก็เขาแค่ธุลีดิน Of course, he did it. แน่นอนก็ต้องทำอยู่แล้ว So that needs to be a part of our mindset. นั้นจำเป็นจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของความคิดเรา Okay. รู้ และทุกคนจะไม่สอนเพื่อนบ้านของตน และพี่น้องของตนแต่ละคนอีกว่า จงรู้จักพระเจ้า เพราะเขาทั้งหลายจะรู้จักเรา หมดตั้งแต่คนเล็กน้อยที่สุดถึงคนใหญ่โตที่สุด พระเจ้าตรัสดังนี้แหละ เพราะเราจะให้อภัยบาปชั่วของเขา และจะไม่จดจำบาปของเขาทั้งหลายต่อไป And it's just amazing. It's like we trust God to really do the teaching in them. นะเราวางใจพระเจ้าให้พระเจ้าทำการสอนกับพวกเขา The discipline is there, คือมันมีวินัยอยู่ but we're expecting God to teach แต่เรา them. คาดหวังให้พระเจ้าสอนเขา Right? God will use the discipline and teach them. พระเจ้าจะใช้วินัยและใช้ในการสอนพวกเขา And เอ it's ง important. นั่นเป็นอะไรที่สำคัญ Okay, so just when you think about these verses, นะเมื่อเวลาที่คุณคิดถึงข้อพิเหล่านี้ we have to be careful. เราจำเป็นจะต้องระมัดระวัง The heart is right หัวใจต้องถูกต้อง in the church when there is discipline in the church. เมื่อมีการลงวินัยในกิจจักร Okay, carried out in the church. นะที่เกิดขึ้นในกิจจักร So be careful. Remember, ต้องจำไว้ we have to be careful with the heart. จำเป็นจะต้องระมัดระวังเรื่องของหัวใจ Okay. นะครับ All right. So that's the thing. Okay. So that's the heart of the disciple. นั่นคือหัว Discipline. ใจของคนที่ลงวินัย Okay. Next the topic. หัวข้อถัดไปครับ Exodus อพยพ 18. 18 18:21. อพยพบทที่18ข้อที่21แต่จงเลือกคนที่มีความสามารถจากประชากรทั้งปวงคือคนที่ยำเกรงพระเจ้าไว้ใจได้และรังเกียจสิ่งที่ได้มาโดยทุจริตตั้งให้เขาเป็นเจ้าพนักงานรับผิดชอบดูแลคน1,000 คนบ้าง100 คนบ้าง50 คนบ้างและ10 คนบ้าง Again, here what do we see? We see delegation. เราเห็นถึงเรื่องการสืบทอดอำนาจ Right? We That's see so that off, very nah. clear. Okay? นะชัดเจนนะครับ The next topic is หัวข้อถัดไปคือ what kind of people will you delegate authority to? คนประเภทไหนที่เราจะมอบอำนาจให้ What kind of people will you delegate คน authority ประเภ to? ทไหนที่เราจะส่งต่ออำนาจให้ Okay, that's the question, and we're going to answer that และ question. เราจะตอบคำถามนี้ด้วยกัน What kind of people will you delegate คน authority? ประเภทไหนที่เราจะส่งต่อมอบสิทธิอำนาจให้ Okay. Number one, คนที่แบบที่1 Exodus 18:21. อพยพบทที่18ข้อที่Able men, 21คนที่มีความสามารถ right, very important. เป็นอะไรที่สำคัญนะครับ Fear God, ยำเกรงพระเจ้า men who hate covetousness. เกลียดสิ่งที่ได้มาโดยทุจริต In that, so that's the first answer. นั่นคือคำตอบแรกนะครับ In that verse.
คนแบบในจากอพยพบทที่18ข้อที่21 able men, คนที่มีความสามารถ fear God, คนที่ยำเกรงพระเจ้า and men who hate covetousness. และคนที่เกลียดชังสิ่งที่ได้มาโดยทุจริต Now let's say there's a person who is able, ยกตัวอย่างมีคนหนึ่งคนมีความสามารถ but there's no fear of God, แต่ไม่มีความยำเกรงพระเจ้า and there's no hating of covetousness. และไม่มีการเกลียดชังสิ่งที่ได้มาโดยทุจริต If you delegate authority, ถ้าคุณมอบสิทธิอำนาจของคุณให้กับเขา you are going to be in trouble. คุณก็จะเจอปัญหา It's going to be, and not just in the church, like in Ruth's business, or ไม่ใช่ที่ in จับ your ด้วย business, หรือ or ว่า in ใน your ธุร family. กิจของรู้หรือว่าในครอบครัวด้วยเช่นเดียวกัน If Ruth delegates authority ถ้ารูธมอบอำนาจให้กับใคร to a person สักคนหนึ่ง who is very covetous, ที่แบบชอบที่จะทุจริต she'll have problems ก็จะมีปัญหาเกิดขึ้น in the business. So, but ใน now เรื่อง in ของ the ธุรกิจ church, แต่ในคริสตจักร there is ability, มันจะมีความสามารถกันอยู่ but there's no fear of God. แต่ถ้ามีความสามารถแต่ไม่มีความยำเกรงพระเจ้า That's dangerous. มันก็อันตราย Second, อย่างที่สองครับ Isaiah 42. อิสยาห์บทที่42อิสยาห์42ครับ 42:3. อิสยาห์บทที่42ข้อที่3 ไม้อ้อช้ำแล้วเขาจะไม่หักไส้ตะเกียงที่ริบหรี่เขาจะไม่ดับเขาจะนำความยุติธรรมมาอย่างซื่อสัตย์เขาจะไม่สะดุดหรือท้อถอยจนกว่าจะได้สถาปนาความยุติธรรมขึ้นในโลก So just the first part. No, can you read the first part again about the broken reed? นะบทที่12ข้อที่3ประโยคแรกอย่างเดียวครับ ไม้อ้อช้ำแล้วเขาจะไม่หัก And another one. และอีกอย่างหนึ่งครับ ไส้ตะเกียงที่จนจะดับเขาก็จะไม่ดับ แค่นั้นแหละครับ Speaking about God, นะที่ได้พูดถึงพระเจ้า meaning หมายความว่า that God is very gentle. พระเจ้านั้นทรงสุภาพอ่อนโยน It's almost broken. นะมันใกล้จะหักแล้ว We would throw it away, ถ้ามันจะหักเราก็ต้องโยนทิ้ง but God will not break it. แต่พระเจ้าจะไม่หัก He'll take that พระองค์จะเอามา and He will heal. และพระองค์จะทรงรักษา The light is almost ไส้ gone. ตะเกียงก็ใกล้จะดับแล้ว We will just quench it, เราก็คงจะดับมันละ but God won't do แต่ that. พระเจ้าจะไม่ท He'll bring the fire ำ back. พระองค์จะทรงนำไฟกลับมาใหม่ He's gentle. นะพระองค์ทรงสุภาพอ่อนโยน So what kind of people do you want to get delegate authority เนื้อ to? คนประเภทไหนที่เราจะมอบสิทธิอำนาจให้กับเขาล่ะ A person who knows gentleness. คือคนที่รู้จักคำว่าสุภาพอ่อนโยน That's very important. A person who knows คนที่ gentleness. มีความสุภาพอ่อนโยนครับ Something we have to learn, ซึ่งเป็นบางสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ and we learn it from God. แล้วก็เราเรียนรู้มาจากพระเจ้า Gentleness is very important. นะ gentleness เป็นความสุภาพอ่อนโยนที่เราต้องเรียนรู้จากพระเจ้า He is careful. พระองค์พูดง่ายๆมันเป็นความห่วงใย People are broken. ผู้คนนั้นแตกหัก People are doing wrong ผู้ things. คนนั้นทำสิ่งที่ผิดพลาด Okay, but you got to be gentle with แต่ them. คุณต้องสุภาพกับเขาด้วยเช่นเดียวกัน Gotta be gentle. ต้องสุภาพกับเขา Okay. Number 3, อย่างที่3ครับ Galatians กาลาเทียครับ chapter 6. บทที่6Yeah, it's verse 1. กาลาเทียบทที่6ข้อที่1 พี่น้องทั้งหลายหากใครถูกจับได้ว่าทำบาปท่านที่อยู่ฝ่ายจิตวิญญาณควรช่วยเขาอย่างสุภาพอ่อนโยนให้เขาปรับตั้งตัวใหม่ แต่จงระวังตัวท่านเองมิฉะนั้นท่านเองจะถูกล่อลวงให้ทำบาปไปด้วย Right. So again, you see with the spirit of gentleness. นะเราเห็นถึงวิญญาณแห่งความสุภาพอ่อนโยน You got to be very careful, เราจำเป็นจะต้องระมัดระวัง right? And humble that you could also be in และก็ that ต้อง place. ถ่อมใจด้วยว่าตัวเราเองก็สามารถอยู่ในตำแหน่งเดียวกับเขาได้นะ So you want to delegate authority to humble people, เพราะฉะนั้นเราต้องการมอบสิทธิอำนาจให้กับคนที่ถ่อมใจ right? Humble people. คนที่ถ่อมใจ Good. Next, ต่อไปครับ John 7, ยอห์นบทที่ verse 24. 7ยอห์นบทที่7ข้อที่24
ยอห์นบทที่7ข้อที่24ยอห์นบทที่7ข้อ24อย่าพิพากษาตามที่เห็นภายนอกแต่จงพิพากษาอย่างยุติธรรม So you want to delegate authority to people who have been trained to discern rightly. นะครับเราต้องการที่จะมอบสิทธิอำนาจให้กับคนที่ตัดสินอย่างถูกต้อง Right? Otherwise, you're going to have problems. ถ้าไม่งั้นก็จะเจอปัญหาแน่ If I go to a person ถ้าผมไปหาใครหนึ่งคน and I don't know how to discern แล้ว properly, ไม่รู้ว่าจะแยกแยะปัญหาเป็นยังไง and I tell him, แล้วบอกเขาว่า you have this problem, คุณมีปัญหานี้นะ but he doesn't have this problem, แต่เขาไม่มีปัญหานั้นจริง he will be hurt. ๆเขาก็จะเจ็บปวดไง You think that of me, คุณคิดว่าผมเป็นปัญหานั้นหรอ right? And he can be hurt. แล้วเขาก็จะเจ็บ So it's very important เพราะนี่เป็นอะไรที่สำคัญครับ when you're delegating authority เมื่อเวลาที่เรามอบสิทธิอำนาจ to be able to delegate it to people who are trained to discern, พูดง่ายๆมอบสิทธิอำนาจให้กับคนที่ถูกฝึกฝนให้แยกแยะได้ not just outwardly. ไม่ใช่แยกแยะหรือพิจารณาแค่พฤติกรรมภายนอก That's not good. เนื่องไม่ดีหรอกแค่ภายนอกอย่างเดียว Righteous judgment แต่เป็นการตัดสินอย่างถูกต้องยุติธรรมชอบ from ธรรม God จากพระเจ้า is very important. เป็นอะไรสำคัญมากค To รับ delegate to people who know to discern ที่จะ from ม the อบ Spirit of God. อำนาจให้กับคนที่อะไรนะ Who can discern from the ที่ Spirit. สามารถแยกแยะจากพระวิญญาณของพระเจ้าได้ Okay, that's important. All right, next. Number 5. จะ5แล้วครับ 1 Timothy 5:21. 1ทิโมธีบทที่5ข้อที่21 1ทิโมธีบทที่5ข้อที่21ข้าพเจ้าขอกำชับท่านในสายพระเนตรพระเจ้าและพระเยซูคริสต์และต่อหน้าเราผู้สวรรค์ที่ทรงเลือกให้ยึดถือข้อปฏิบัติเหล่านี้โดยไม่ลำเอียงและอย่าทำสิ่งใดโดยเลือกที่รักมักที่ชัง Right, so no spirit of partiality. นะไม่มีวิญญาณแห่งการลำเอียง Right, that's very important. นะเป็นอะไรที่สำคัญอย่างมาก So we delegate authority to เรามอบสิทธิอำนาจให้กับคนที่ who are not partial, ไม่ลำเอียง because partiality can destroy the church. เพราะว่าการลำเอียงสามารถทำลายคริสตจักรได้ครับ Good. Okay, so that was just under the heading of who would you delegate authority to? นั่นคือคำตอบของคำถามที่ว่าเราจะตั้งหรือเราจะมอบสิทธิอำนาจให้กับคนประเภทไหน But also, แต่แบบเดียวกันนะครับ like, let's say I have received authority ยก from ตัวอย่าง God, ผมได้รับสิทธิอำนาจจากพระเจ้ามา from Pastor Walsh, จากอาจารย์วอลช์และอาจารย์แทการและอาจารย์วิลเลียม I have to be careful of these things. ผมต้องระมัดระวังสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วย It's not like that these things will not happen to me. ไม่ใช่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นกับผม I should be careful แล้วก็ that ต้องระมัดระวัง I don't become harsh. ที่ผมจะต้องไม่ลำเอียงด้วยเหมือนกัน I have to be careful that I discern from the Spirit of ผม God. ต้องระมัดระวังว่าเราจะทำอะไรก็ต้องแยกแยะจากพระวิญญาณ I ของพ need ระเจ้า to be careful that I continue in the fear of God. แล้วก็ต้องระมัดระวังที่จะยำเกรงพระเจ้าต่อไป Yes, I need to be able to do things. I need God to train me. ใช่ก็จะสามารถทำอะไรบางสิ่งบางอย่างได้นั้นพระเจ้าต้องฝึกฝน And I need to be gentle จำเป็นจะต้องสุภาพอ่อนโยน and humble. ถ่อมใจ So it works both ways. เพราะฉะนั้นมันทำงาน2รูปแบบ Okay? That's All right. right. Now, the last part today, ส่วนสุดท้ายของวันนี้คือ this is very important. เป็นอะไรที่สำคัญครับ What is the biblical process of church discipline? นะอะไรคือกระบวนการที่เป็นไปตามแบบอย่างของพระเจ้า ในเรื่องของการลงวินัยในคริสตจักร We're going to look at a certain process. เดี๋ยวเราไปดูกระบวนการด้วยกัน Okay, it's a very important thing. เป็นอะไรสำคัญมากนะครับ The process of church discipline. กระบวนการของการลงวินัยในคริสตจักร Matthew 18. มัทธิวบทที่18ครับ
มัทธิวบทที่18 So this is the first point, okay? นี่คือประเด็นแรกครับ Verse 15. มัทธิวบทที่18ข้อที่15หากพี่น้องทำบาปต่อท่านจงไปชี้แจงแก่เขา2 ต่อ 2ให้เขาเห็นความผิดของตนหากเขารับฟังท่านจะได้พี่น้องนั้นคืนมา Here's the process. นี่คือกระบวนการ See, if a brother doesn't sin against you, ถ้าพี่น้องไม่ได้ทำบาปต่อคุณ then don't even think about it. คือไม่ต้องคิดถึงเรื่องนี้เล We're ย talking about sin, ตอนนี้เราพูดถึงความบาป right? We're not talking about offense. เราไม่ได้พูดถึงการขัดแย้งกันและกัน Like we're talking about sin. เราพูดถึงบาป Right? We all have different personalities and we can be offended here and นะ there. เรามีบุคลิกภาพที่แตกต่างกันเราสามารถขัดแย้งขัดใจกันได้ But we're talking about แต่ที่นี่ sin. เราพูดถึงเรื่องของบาป The first thing สิ่งแรกก็คือ in this process ในกระบวนการนี้ is คือ go alone. ไปคนเดียวครับ That is very, very important. เป็นอะไรที่สำคัญอย่างมาก Like if someone has sinned against you, ถ้าใครก็ตามทำผิดต่อคุณ or you know about somebody's หรื sin, อรู้ถึงความผิดของใครสักคนหนึ่ง then you have to deal with it และคุณจะเป็นจะต้องจัดการมัน alone, ไปคนเดียว right? Why? ทำไม Why do you go alone? Why ทำไม don't you? ต้องไปคนเดียว Let's say C knows something about porn. ยกตัวอย่างถ้าสีรู้บางอย่างเกี่ยวกับพร Porn is a word, she's not. Let's say C knows something about tea. สีไปรู้เรื่องของทีบางอย่างมา Now, why should C go to T and C shouldn't go to Ryan first? สีไม่ทำไมสีไม่ไปหาทีก่อนแล้วสีมาหาพี่แลนก่อน He should go to T. He should not come to Ryan first. ก็คือถ้ารู้บางอย่างเกี่ยวกับทีก็ไม่ต้องมาหาพี่แลนก่อนไปคุยกับทีก่อน Okay? Because นั่นก็เพราะว่า love what? ความรักเป็นยังไงครับ What does love do? ความรักทำอะไร Covers what? ปกปิดอะไรครับ A multitude of sin. ความผิดบาปมากมาย You ได้ see that? So love covers the sin. เนื้อความรักปิดเป็นปกปิดความ So ผิด when มาก C มายได้ goes to T, เมื่อเวลาที่สีไปหาที what is C doing? สีทำอะไร He's covering it. สีกำลังปกปิดให้อยู่ He's covering it. สีกำลังปกป้องและปกปิด Why? ทำไมอ่ะ Because what if T listens to him ถ้าทีฟังสิ่งที่สีพูด and he repents before และกลั God? บใจต่อหน้าพระเจ้า He won a brother. สีก็จะได้พี่น้องคืนมา He's walking with God now. เขาก็จะเดินกับพระเจ้า Why does Ryan need to know about it? ทำไมแล้วต้องรู้เรื่องนี้ล่ะ Right? You see that? So that's ใช่ไหม the ครับ first thing นั่นคืออย่างแรกเลย that the Bible teaches ที่พระคัมภีร์สอน is เรา to go alone. ไป2 ต่อ 2เท่านั้น Okay? It's very important. Okay? เป็นอะไรที่ Matthew สำคัญครับ 18:15. ฮะ In Matthew 18:15. มัทธิวบทที่18ข้อที่ Love, because love covers a multitude of sins. That's why I go alone. 15เพราะว่ารักนั้นปกปิดความบาปมากมายได้นี่คือผมว่าทำไมเราไปเพียงแค่คนเดียว Right? We want the person to repent. เราต้องการให้คนคนนั้นกลับใจ And maybe T will ask C, บางทีทีอาจจะถามสี hey, did you tell anyone else? สีไปบอกใครหรือยังเนี่ย He said, no, of สี course บอก not. ไม่ได้บอกหรอก You see, he feels like, wow, เขาจะรู้สึกI can repent. It's between God. ฉันสามารถกลับใจต่อหน้าพระเจ้าได้ And the third reason is we want to, okay, all right. And even if you don't have witnesses, และถึงแม้ว่าเราไม่มีพยาน right, you could go alone. เราก็สามารถไปคนเดียวได้ He could repent. และคนคนนั้นก็สามารถกลับใจได้ด้วย Right? So that's another possibility. นั่นคือโอกาสการเป็นไปได้ And the last thing is, และสุดท้ายที่สำคัญ if you go alone, ถ้าเราไปคนเดียว it's very possible มันมีโอกาสเป็นไปได้ sometimes บางครั้ง that you misunderstood. ที่เราอาจจะเข้าใจผิด Right? It's possible that you misunderstood. มันเป็นไปได้ที่เราอาจจะเข้าใจผิด Right? And you canและ and you can clarify the สามารถ misunderstanding ทำให้ความเข้าใจผิดนั้นชัดเจนขึ้นมา because you went to him alone. เพราะเราไปกับเขาคนเดียว2 ต่อ Imagine C comes to me 2จินตนาการว่าสีมาหาผม and he tells me, และบอกผมว่า then I go with C to T. ผมก็ต้องไปหาสีไปหาที And then T says, และทีบอกว่า oh no, that's not what happened. ไม่ผมไม่ได้ทำอย่างนั้นนะ This is what happened. นี่ต่างหากที่เกิดขึ้น And then we realize แล้วเราก็ตระหนักได้ว่า that C misunderstood สีเข้าใจผิด the situation. สถานการณ์ You see, but if C went alone to แต่ถ้า him, สีไปคนเดียว you go with gentleness, ไปด้วยความสุภาพ no, you're humble, ถ่อมใจ and just you say it, แล้วก็บอกออกไป and you believe the best, แล้วคุณเชื่อว่าสิ่งที่ดีที่สุด and then you talk, แล้ว and คุณก็คุย
either there's a misunderstanding ถ้าไม่เป็นการเข้าใจผิด then he could repent คน before คน God. นั้นก็สามารถกลับใจต่อห That's น้าพ also ระเจ้าได้ okay ใช่ไหม it's ครับ very important นะ so เป็นอะไรที่สำคัญครั go บ to the person alone ไปหาคนคนนั้นเดียวๆเลย okay next ต่อไป Deuteronomy this is the second point นั่นคือประเด็นที่สองแล้ว Deuteronomy 19:15 เฉลยธรรมบัญญัติบทที่19เฉลยธรรมบัญญัติบทที่19ครับ remember we're talking about church discipline นั้น right? เราพูดถึงการลงวินัยคริสตจักรนอก Right we're not talking about personal เราไม่ได้พูดถึงเรื่องส่วนตัว 19:15 เฉลยธรรมบัญญัติบทที่19ข้อที่15อย่าตัดสินคดีผู้ใดเมื่อมีพยานเพียงปากเดียวแต่ละคดีจะต้องมีพยานยืนยัน2-3 ปาก okay so you need in as a church ในทางคริสตจักร you need 2 or 3 witnesses to confirm a fact นะเราจำเป็นต้องมีพยาน 2-3 ปากด้วยกันถึงจะยืนยันข้อเท็จจริง okay we're talking about before man right เราพูดถึงต่อหน้ามนุษย์เนาะ does God know of course God knows the truth พระเจ้ารู้ไหมก็แน่นอนพระเจ้ารู้สถานการ of ณ์ course แน่นอนอยู่ that we แล้ว know พระองค์นั้นรู้ but as a church แต่ในฐานะคริสตจักร it doesn't matter มันไม่สำคัญ unless there needs to be at least 2 witnesses จำเป็นจะต้องมีพยาน 2-3 คน for something to be เพื่อ dealt with เพื่อจะได้จัดการบางอย่างได้ if you don't have a witness ถ้าไม่มีพยาน nothing can be done ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ even if it is a lie ถึงแม้มันเป็นคำโกหก okay let's say A says B robbed money นะยกตัวอย่าง A บอกว่า B ขโมยเงิน B says no I didn't B บอกว่าไม่ได้ทำนะ but B is lying แต่ B กำลังโกหกอยู่ but A แต่ doesn't A have a witness ไม่มีพยานหลักฐาน you drop it ว่า and the church will drop it ก็คือเราคิดจักก็ต้องหยุดคดีนี้เอาไว้เลย we can't do anything ไม่สามารถทำอะไรได้ถ้าไม่มีพยาน as a church ในฐานะคิดจักคุณทำอะไรไม่ได้ and we just trust that God knows the แล้วก็เรา truth, รู้ว่าพระเจ้ารู้ความจริงก็พอละจบ and God will take care of พระเจ้าก็ดูแลเอง it all right so that's important 2 witnesses เพราะฉะนั้น2พยานขึ้นไปถึงตัดสินเรื่องในคริสตจักรได้ point number 3 ประเด็นที่3ครับ Proverbs 18 สุภาษิตบทที่18สุภาษิตบทที่18 13 ข้อที่13สุภาษิตบทที่18ข้อที่13คนที่ตอบก่อนฟังก็โง่เขลาและขายหน้า okay ตอบก่อนฟัง meaning don't make a conclusion without hearing both sides นะฮะพูดง่ายๆคืออย่าทำการสรุปถ้าไม่มีการได้ยินฟังความสองฝ่ายก่อน don't do that นะอย่าสรุปความโดยที่ไม่ฟังความสองฝ่าย this is very important training for yourself นะเป็นการฝึกฝนตัวเราเองที่ดีมาก don't let your mind make a conclusion in a situation when you can't hear both of them อย่าทำการสรุปเรื่องใดเรื่องหนึ่งถ้าไม่ได้ฟังความสองฝ่าย if one person comes and tells you something about another person ถ้าคนหนึ่งคนมาบอกเรื่องราวเกี่ยวกับคนคนหนึ่งให้ฟั or ง that person was mean to me ว่าคนคนนั้นทำอย่างนี้ไม่ดีกับฉันอย่างนี้ don't make up a conclusion that that person was mean because you did not hear it from their side ก็คืออย่าทำการสรุปอะไรทั้งสิ้นเพราะเรายังไม่ได้ฟังความจากอีกฝ่ายก่อนเลยว่าเขาทำอะไรไป it says it is folly to answer before he hears พูดง่ายๆคืออย่าตอบก่อนที่จะฟัง you really need to hear 2 sides of the story ต้อง before you make ได้ a ยิน conclusion เรื่องทั้งสองฝ่ายก่อนจะทำการสรุปเรื่องใดเรื่องหนึ่ง and if you cannot hear the other side และถ้าไม่ได้ยินเรื่องอีกฝ่ายหนึ่งพูด don't conclude อย่าทำการสรุปเรื่องนี้ you just say I don't know what ก็แค่ happened พูดว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันเกิดอะไรขึ้น I believe you ผมเชื่อคุณ but really I don't know แต่เอาจริงๆผมไม่รู้หรอก you know
it's just you don't know, and don't let your mind make a conclusion. เพราะฉะนั้นอย่าให้ความคิดของเรามีบทสรุปก่อนฟังความสองฝ่าย So point number 3 is don't make a conclusion without two sides of the story. นะเพราะฉะนั้นประเด็นที่3ก็คืออย่าทำการสรุปโดยไม่มีการฟังความสองฝ่าย Almost done here. ใกล้จบแล้ว Point number 4. ประเด็นที่4ครับ The last point. ส่วนประเด็นสุดท้าย Matthew 18 again. มัทธิว18อีกครั้งนึงครับ So you sort of see the process here, right? เราเห็นกระบวนการเนาะ Right, the process of being involved in church discipline. นะเกี่ยวข้องกับการลงวินัยในคริสตจักร Matthew 18. มัทธิวบทที่18 Now, you go back to that verse 15. กลับไปที่ข้อที่ So we know we go to them alone. 15นะเราไปหาคนที่ผิด Now เดี look ยว at ๆ2ต่อ somebody read verse 16. 2ขอ16ใครสักคนอ่านข้อ16ครับ และถ้าเขาไม่ยอมรับฟังจงพาอีกสัก2 คนไปโดยเพื่อว่าจงพาอีกสัก2 คนไปด้วยเพื่อว่าทุกคดีจะได้มีพยานยืนยัน 2-3 ปาก You see, this is in the New Testament also, นะ right? เห็นในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่ด้วยใช่ไหมครับ We saw it in the Old เราเห็น Testament, ในพระคัมภีร์เดิมแล้ว right? Deuteronomy 19. ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่19 And Jesus is quoting that verse. นะพระเยซูทรงอ้างอิงข้อพีข้อนั้นจากเฉลยธรรมบัญญัติ If he doesn't respond to you, ถ้าคนคนนั้นไม่ตอบสนอง right? If he doesn't respond to you, ถ้าคนคนนั้นไม่ตอบสนอง then you take 2 or 3 people and เอาคนไปด้วย 2-3 คน Now, let's ask, what if you don't have any witnesses? อ่ะถ้าไม่มีพยานล่ะ What do you do? คุณจะทำยังไงครับ You just drop it. ก็ทำอะไรไม่ได้ปิด You ค just ดี let ครับ God deal with it. ก็ให้พระเจ้าจัดการคุณปล่อยคดีไป You don't go and talk about it. ก็คือไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปคุยไม่มีพ Don't ยาน make it a problem. ก็อย่าให้มันเป็นปัญหาใหญ่ You don't have 2 witnesses, ถ้าคุณไม่มีพยาน2 ฝ่าย drop it. ก็ปิดคดีไม่ต้อง Even if ดำเนิน he's เรื่องต่อ lying, นะถึงแม้ว่าคนคนนั้นไม่ยอมรับความจริงโกหกก็ตามก็ปล่อยไป let God do it. นะให้พระเจ้าจัดการเอา Now, let's say I'm in a situation, ยกตัวอย่างพี่แรกเป็นอยู่ในสถานการณ์ not the discipliner, but the one who is receiving discipline. นั้นไม่ใช่เป็นในฐานะคนที่ลงวินัยแต่เป็นคนที่รับการลงวินัย C comes to me สีมาหาผม and he says, แล้วบอกว่า Brian, ไรอัน I saw this. ผมเห็นสิ่งนี้นะ I thought you were very rude to Ake นะไรอันก้าวร้าวกับเองมากเลย that day. ในวันนั้น I just thought it was bad. And แล้วผมคิดว่าสิ่งที่ทำไปมันแย่มากนะ I be angry. นะผม I สามารถ just กด wanted to ได้ talk to you. แค่อยากจะคุย If I realize ถ้าผมตระหนักได้ that I was wrong, ว่าทำผิดจริง I just want to accept it. ก็แค่ยอมรับ Thank you, C, for coming. ขอบคุณมากที่สีมาบอกนะ Just have to go to God เดี๋ยวไปหาพระเจ้า and I'll fellowship with และ it. เดี๋ยวไปสามัคคีธรรมกับเอง Yeah. ก็จบ Like that. We don't. Do you have witnesses? มีพยานหรือเปล่า Do you have another มี witness? พยานมาบอกไหมเนี่ย I'm not going to do that. คือผมไม่ได้เป็นฝ่ายที่ต้องทำอย่างนั้นเนี่ย It doesn't matter that he has a witness. มันไม่สำคัญว่าคนคนนั้นจะมีพยานหรือไม่มีพยาน You understand? So เข้าใจนะครับ we receiving discipline, เพราะฉะนั้นเราฝ่ายที่รับลงวินัย but as a discipline. แต่ในฐานะที่เป็นผู้ที่ให้วินัยลงไป Oh, see, do you have another witness? สีมีพยานหรือเปล่าเรื่องนี้ No. ไม่มีครับ So I believe you, but we have to drop it. เชื่อนะว่ามันจริงแหละแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วคงต้องปล่อยให้เรื่องตามเลยไปไม่ต้องไปเอาเรื่อง Does it make sense? เข้าใจนะครับก็มี We พ go to ยาน the person alone. นะไปหาเขาคนเดียว If he เดียว doesn't listen, ถ้าเขาไม่ฟัง then we take other 2 or 3 people. เราก็ไปเอาคนมา 2-3 คนเป็นพยาน Verse 17. ข้อที่17ครับ ข้อที่17บอกว่าหากเขายังยืนกรานไม่ฟังจงแจ้งแก่คริสตจักรและหากเขายังไม่ยอมฟังแม้กระทั่งคริสตจักรก็ให้ปฏิเสธต่อเขาให้ปฏิบัติต่อเขาเหมือนเป็นคนต่างศาสนาหรือคนเก็บภาษี Again, it just means separation, right? หมายถึงการแยกออก Right. Hopefully, for the Why? purpose of him to recognize and then เพื่อ come back เพื่อ again. ตระหนักได้ว่าเขาจะกลับมาครั้งหนึ่ง Right? So you see that process there. เห็นกระบวนการเนาะ Go alone. ไปหาคนเดียว If he sins against ถ้า you, ทำบาปต่อคุณนะ right? Not. Okay. And 2, take 2 people. เอาซูน2 คนไป Okay. And number 3, และอย่างที่ tell the church. 3บอกกับคริส And ตจัก let ร the leadership do it. และผู้นำเป็นคนจัดการแล้วกัน And so yeah, we don't entertain this like คือเราไม่ได้สนุกกับเรื่องแบบนี้ small things, ไอ้เรื่องเล็กๆน้อย making them big things. ๆทำให้กลายปัญหาเล็กๆทำให้ And กลายเป็น asking ปัญหา the ใหญ่ leadership to deal with แล้วบอก this. ให้ผู้นำไปจัดการซะทุกเรื่องนะ Here's summary of that. บทสรุปเป็นอย่างนี้ครับ Let's say there's a person in the church ยกตัวอย่างคนในคริสตจักร that has a problem. มีปัญหา
I go to God first. เราน่ะต้องไปหาพระเจ้าก่อน I don't go to Him first. คือไม่ต้องไปหาเขาก่อนหรอก I go to God first. เราไปหาพระเจ้าก่อน And I realize แล้วเราก็ตระหนักว่า that person ไอ้คนนั้นน่ะ is going to be dealt with in their relationship with เขาก็ God. ต้องไปแก้ไขความสัมพันธ์ระหว่างเขากับพระเจ้าก่อน That is the solution. นั่นคือทางออกของเขา Now, in my fellowship with และในการ God, สามัคคีธรรมระหว่างเรากับพระเจ้า if God leads me to go to that ถ้าพระเจ้า person, นำเราให้ไปหาเขา I go to that person alone. เราก็ไปหาเขาคนเดียว If that person doesn't แต่ respond, ถ้าคนนั้นไม่ตอบสนองตอนที่เราไปหาแค่คนเดียวแล้ว then I go to God again. เราก็ต้องไปหาพระเจ้าอีกรอบหนึ่ง See what happens. ดูว่าจะทำไง If ต่อ there are no witnesses, แต่ถ้าไม่มีพยานอะไรเลยในการแก้ไข we just drop it. เราก็ลืมมันไปซะเถอะ Now, we're not like police. เราไม่ใช่ตำรวจนะ We're not going around looking. คือเราไม่ได้มานั่งหาว่าใครทำผิดหรือใครเป็นพยานอะไรไม่ใช่ We're just saying เราก็แค่บอกว่า there will be times in the church มันก็มีช่วงเวลาหนึ่งในคริสตจักร that church discipline ที่การลงวินัยในคริสตจักร has to happen. จำเป็นต้องเกิดขึ้น And this is the process. และนี่คือกระบวนการที่ต้องทำมัน It is the process. Okay? เนาะ So, church discipline is done to benefit people. การลงวินัยทำลงไปเพื่อประโยชน์ของผู้คน Right? If they may not see it at that time, ณช่วงเวลานั้นตอนที่เขาโดนลงโทษเขาอาจจะไม่ได้เห็นมัน but if they receive it with humility, it แต่ will benefit. ถ้าเขารับด้วยความถ่อมใจผลประโยชน์จะเกิดขึ้นต่อคนคนนั้น Okay? นะครับ So, just to finish, แค่อยากจะจบเรื่องนี้ remember, จำไว้เสมอ be very careful with ระ church มัดระวัง discipline. เมื่อเวลาที่พูดถึงเรื่องการลงวินัยในคริสตจักร We don't really talk about it in เราจะไม่ church so พูด much. ในเป็นทางการในคริสตจักรไม่ It's not really for the church to ไม่ do ใช่ that, มีไว้เพื่อสำหรับสมาชิกในคริสตจักรทุก but คน it's for the ones who are walking with แต่ God เป็น seriously, มีไว้สำหรับคนที่เดินกับคนเจ้าพระเจ้าจริงๆ เป็นแกนหลักของคริสตจักร right? They are there. In that context, we talk about it, ในบริบทแบบนี้นะเราคุยกันเรื่องนี้ and we are very careful และเราก็ต้องระมัดระวัง to let our flesh get Teacher. involved in church discipline, ไม่ให้เนื้อหนังของเราเกี่ยวข้องกับการลงวินัยในคริสตจักร and we want to have our heart right before God. และเราก็ต้องการให้หัวใจของเราถูกต้องกับพระเจ้า Okay, นะครับ 2-hour class. คลาสนี้2 ชั่วโมง God bless you. พระเจ้าอวยพร I ครับ had to do it. So next Friday will be อาทิตย์หน้า your last class, ศุกร์หน้าเป็นชั้นเรียนสุดท้ายแล้ว and then จากนั้นวันอาทิตย์ถัดไป you'll have your exam. สอบครับ God bless you. พระเจ้าอวยพรครับบ๊ายบายลูกบ๊ายบายเลย